ประเพณีท้องถิ่นเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทสปชอำเภอเมืองเชียงใหม่จัดกิจกรรมประจำปีดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่รถด่วนขบวนที่10พุธที่25กันยายนเคลื่อนไปยังวัดช่างเคียนตำบลช้างเผือกอำเภอขอความนอบน้อมสักการะบูชาของข้าพเจ้าจงมีแด่พระตะไลแก้วเจ้าสามประการพระตะไลแก้วเจ้าองค์ที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้าพุทธสุโพธิตาความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้าพระตะไลแก้วเจ้าองค์ที่สองคือพระธรรมธรรมสุธรรมตาความเป็นธรรมะจริงของพระธรรมพระตะไลแก้วเจ้าองค์ที่สามคือพระสงฆ์สังฆสุปฏิปันนตาความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบแทบไต้ไหวสาคุณพระตะไลแก้วเจ้าสามประการด้วยความเคารพสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ขอถวายความเคารพกราบไหว้แด่พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์พระอุปัชฌาย์ผู้มากโดยอายุพรรษาขอแสดงความนับถือพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยผู้อ่อนพรรษายุการจุตนจุองค์ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาที่ยังลงตรงต่อคุณพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการผู้ที่กำลังตั้งใจเงี่ยโสตประสาทรับเอาพระสัทธรรมทุกท่านต่อจากนี้ไปอัตมาภาพพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรสำนักวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จะได้น้อมนำเอาสารธรรมคติธรรมชาดกธรรมในต่างพระพุทธศาสนามามอบเป็นธรรมบรรณาการอาหารใจคือกับท่านสาธุชนผู้ที่กำลังรับฟังรายการทุกท่านเพื่อที่จะให้ได้พินิจพิจารณาถึงเนื้อหาสารธรรมคติธรรมชาดกธรรมทั้งหลายเหล่านั้นอันจะก่อให้เกิดสติปัญญาปารมีธรรมเกิดองค์ความรู้ความเข้าใจแล้วก็จะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะให้เกิดเป็นความสุขตึงตังกายความสุขตึงตังใจอันเกิดจากการประพฤติดีปฏิบัติชอบอันเกิดจากการนำพาชีวิตเข้าไปสู่ทางเดินที่ดีที่งามอันเป็นการที่จะนำชีวิตของตนเองเข้าไปสู่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทางคลื่นสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาแห่งนี้ที่ได้มอบเวลาให้ครูบาอาจารย์ได้จัดรายการได้มีโอกาสน้อมนำเอาสารธรรมคติธรรมชาดกธรรมในต่างพระพุทธศาสนามาเผยแผ่มามาจามาเทศนามาแนะนำคือกับท่านสาธุชนผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาอันยังลงตรงต่อคุณพระตะไลแก้วเจ้าสามประการตามที่ว่ามา
ศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายในเดือน12เป็นของเจ้าเหนือเฮาก็เป็นที่มีความเชื่อโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่บ่ว่าจะเป็นในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายหรือในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนก็ได้พากันปฏิบัติอย่างน้อยก็มีการตานขันเข้าคือแก่ผู้ที่ตายไปผู้ที่จากโลกใบนี้ไปสู่ปรโลกภายหน้าเพราะเฮาท่านทั้งหลายนั้นมีความเชื่อตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสกับพระเจ้าพิมพิสารราชาแห่งเมืองมคธกรุงราชคฤห์เมืองมคธก็ได้สนทนาได้แนะนำต่อพระเจ้าพิมพิสารถึงการปฏิบัติปัดปูต่อปิตามารดาญาติกาผู้ที่ล่วงลับไป ว่าพระเจ้าพิมพิสารนั้นมีความห่วงใยต่อปิตามารดาญาติกาพี่น้องผู้ที่ได้จากเมืองคนไปสู่ปรโลกไปหน้าก็ญาติกาพี่น้องของพระองค์ท่านผู้ที่ฉลาดเป็นนักปราชญ์มีปัญญาได้ปฏิบัติตามคำสอนของบัณฑิตชนก็ได้มีการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเมื่อได้จากโลกนี้ไปสู่ปรโลกไปหน้าก็มีการประพฤติปฏิบัติก็คือได้อยู่ในศีลในธรรมเมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็นำปาตัวไปเกิดในสุคติภูมิอันมีโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกลักษณะแบบนี้ท่านพระเจ้าพิมพิสารนั้นก็บ่ห่วงแต่ก็มีบรรดาญาติทั้งหลายผู้ที่ปฏิบัตินอกรีดนอกรอยบ่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของนักปราชญ์เจ้าได้ประกอบกรรมทางด้านอกุศลกรรมบ่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจเมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นละโลกนี้ไปสู่ปรโลกภายหน้าก็มีความเป็นห่วงว่าอาจจะต้องไปเสวยวิบากกรรมในด้านทุกขติอันได้แก่สัตว์นรกอันได้แก่สัตว์เดรัจฉานนรกเปรตอสุรกายก็เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้กราบทูลถามต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็ได้ทรงแนะนำว่ามีหนทางเดียวที่ทางบุคคลที่อยู่บนโลกใบนี้สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติช่วยเหลือผู้ที่ไปสู่ปรโลกภายหน้าในการไปเกิดในทุกขติภูมิก็คือการทำบุญสุนทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับจิตดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายเหล่านั้นบุญกุศลทุกอย่างที่ท่านทั้งหลายได้กระทำนั้นเมื่อเฮาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจาะจงไปให้ดวงวิญญาณของผู้ที่เฮาฮู้จักมาคุ้นก็ได้ช่วยเหลือคือดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
โดยเฉพาะในเดือน12พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าในเดือน12เป็นเดือนตีนจายมิบาลได้อนุญาตปงปันคือจิตตดวงวิญญาณของผู้ที่ตายไปสู่ปรโลกไปหน้าโดยเฉพาะที่ได้เสวยวิบากกรรมในนรกในเป็นเปรตเป็นอสุรกายได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้องผู้อยู่เมืองคนอันนี้เป็นคติเป็นความเชื่อนะเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้พอเดือน12มาถึงโดยเฉพาะเดือน12เพ็งหมู่เฮาตันทั้งหลายก็ได้ประกอบบุญประกอบกุศลประกอบคุณงามความดีก็ถือว่าได้ประพฤติปฏิบัติตามหีดตามห้อยที่บรรพบุรุษบรรพชนได้กระทำมาเฮาตันทั้งหลายก็ได้เรียกว่าได้ทำบุญสุนทานขันเข้าพ่องถวายสังฆทานพ่องหรือมีการทานธรรมก็ได้ประพฤติปฏิบัติกันโดยเฉพาะก็มีศรัทธาญาติโยมได้มาทำบุญสุนทานกันที่วัดเป็นจำนวนนักวัดวาอารามต่างๆก็ได้ทำบุญสุนทานกันแล้วก็มีหลายผู้หลายคนก็ได้ทำเป็นกรณีพิเศษได้นิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าได้เทศธรรมบางที่บางแห่งก็ได้เทศธรรมที่วัดได้อาราธนาเป็นเจ้าภาพกันเทศบางที่บางแห่งมีสถานะมีความศรัทธาแก่กล้าก็ได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ไปเทศที่บ้านอย่างอีกก็มีก็ถือว่าเฮาตันทั้งหลายนั้นได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลนิยมประเพณีนิยมที่ได้กล่าวมาก็คือเดือน12เพ็งในธรรมเปิ้นบอกว่าในเดือน12ในเดือน12ก็อย่างที่เฮาหันบางวัดบางวาเปิ้นก็ได้จัดสลากพัดกันก็ถือว่าเป็นการตานให้คนตายตานมี2ตานให้คนตายกับตานไว้ไปหน้าคำว่าตานไว้ไปหน้าก็คือสร้างบุญสร้างกุศลไว้กับตัวกับตนส่วนการตานไว้ตานอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้ตายก็เป็นการได้ทำตามประเพณีนิยมก็คือเปตพีคำว่าเปตพีก็คือการทำบุญอุทิศไปให้กับคนตายนั่นเองเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติของเจ้าพุทธของเฮาอันนี้เป็นเฉพาะเป็นประเพณีนิยมแต่ว่าบ่ว่าจะเป็นกาลการอื่นกาลการอื่นบ่ว่าจะเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาบ่ว่าจะเป็นวันปีใหม่เมืองเฮาก็ดีหรือเทศกาลไหนๆก็ดีเฮาก็มักจะได้ทำบุญกันทำบุญก็มี2ประเภทตามกล่าวมาก็คือสร้างบุญสร้างกุศลไว้กับตัวเองประการที่2ก็คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้ตายตลอดถึงได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับเทวบุตรเทวดาตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติกันก็ถือว่าได้ประพฤติตามเส้นทางเดินแห่งชีวิตที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพก็คงจะยังอัญเชิญพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาในเรื่องของ
กิเลสที่เป็นอกุศลมูลอกุศลมูลก็คือเป็นเคราเป็นโครงเป็นส่วนเบื้องต้นที่เป็นส่วนฝ่ายบดีก็คือโลภะความอยากได้นะอกุศลมูลนั้น3ประการก็คือโลภะความอยากได้โทสะความคิดประทุษร้ายโมหะความหลงบ่ฮู้จริงซึ่งเป็นรากเหง้าของความบัฉลาดเป็นรากเหง้าหรือต้นตอของความชั่วทั้งปวงเมื่อกำเริบขึ้นก็จะแสดงออกเป็นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจเป็นสภาวะธรรมฝ่ายชั่วเป็นกิเลสอกุศลมูลถึง3ประการนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันแล้วก็บ่สามารถที่จะแยกแยะออกจากกันได้ความโลภเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นสาเหตุทำให้จิตใจเศร้าหมองความโลภที่เกิดขึ้นตั้งใจนั้นก็คือเป็นอาการของจิตใจที่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองยังบ่ได้ยังบ่มียังบ่เป็นจนทำให้ต้องดิ้นรนไขว่คว้าแสวงหาปรารถนาเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนั้นมาครอบมาครองเมื่อได้มาครอบมาครองก็มีความอาการยินดีแต่ถ้าบ่ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาครอบมาครองก็จะเกิดความโกรธเกิดโทสะโดยมาแล้วก็หาวิธีที่จะได้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาเป็นหนทางเป็นวิธีที่บ่ชอบด้วยธรรมก็เกิดความหลงเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่สิ่งเป็นสิ่งในทางที่จริงนั่นเป็นสิ่งที่บ่ถูกต้องลักษณะนี้ก็จะหันว่าบ่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงก็จะแยกแยะบ่ออกก็คือยังจะต้องเกี่ยวข้องพัวพันทำให้บุคคลนั้นเกิดความบ่สงบในจิตในใจเพราะจิตใจนั้น เป็นจิตใจที่เต็มไปด้วยความโกรธความโลภความหลงเป็นอกุศลมูลเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสเตือนเจ้าพุทธเฮาไผที่จิตใจยังวุ่นวายวาวุ่นบ่มีความสงบมีแต่ความทุกข์ความทรมานอันเกิดจากจิตใจที่ถูกกิเลสอกุศลมูลเข้าครอบงำก็คือความโลภความโกรธความหลงตามที่ว่ามาเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ศรัทธาญาติโยมผู้ที่ได้มีความโลภความโกรธความหลงรุมเร้าจิตใจเมื่อรุมเร้าจิตใจแล้วก็ทำให้บุคคลที่เป็นเจ้าของจิตใจนั้นไปทำความชั่วต่างกายต่างวาจา แล้วก็ทำให้จิตใจนั้นเศร้าหมองตามที่ว่ามาความโลภโดยเฉพาะความโลภนั้นก็เกิดจากสภาพจิตใจที่ถูกโมหะความหลงความมัวเมาความบ่รู้จริงครอบงำก็คือเกิดความโลภอันเนื่องมาจากการนึกคิดของตัวเก่าโดยความอยากได้เพราะบ่ได้พิจารณารอบคอบถี่ถ้วนโดยสติปัญญาอันประกอบด้วยเหตุโดยผล อันนี้เป็นสภาพของจิตใจอันเกิดจากความบาดหูจริงความโมหะความลุ่มหลงเข้าครอบงำประการที่สองก็เกิดจากสิ่งต่างหลายภายนอกอันใดแก่ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าตลอดถึงอำนาจวาสนาความเป็นใหญ่การได้รับความเคารพ
ยอมรับนับถือการได้รับเกียรติยศมากระตุ้นให้เกิดความโลภก็เป็นเวลาที่คนทั้งหลายได้ทำการทุจริตตึงตั้งกายตั้งวาจาตั้งใจเพราะว่าเกิดความต้องการเกินเหตุที่อยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าอำนาจวาสนาความเป็นใหญ่ต้องการความเคารพนับถือการได้รับเกียรติยศก็ทำให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นเสาะแสวงหาเกิดความกระวนกระวายกระซับกระส่ายเกิดความทุกข์ที่จะมาตอบแทนเพราะฉะนั้นลักษณะของความโลภนั้นก็มีอยู่สองประการประการที่หนึ่งนั่นก็คือความโลภในวัตถุอันได้แก่ความอยากมีเงินมีทองอยากได้วัตถุสิ่งของต่างๆเริ่มตั้งแต่ต้องการมีเครื่องอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันบ้านเรือนที่อยู่อาศัยรถราเครื่องประดับเครื่องอำนวยความสะดวกสื่อสารสมัยใหม่เป็นเครื่องเล่นความสนุกสนานตลอดถึงเครื่องแต่งกายที่ทันสมัยข้าวปลาอาหารสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายคือบริโภคจนเพลิดเพลินบางครั้งก็เกินความพอดีการพิจารณาความโลภทางด้านวัตถุเป็นเรื่องที่บุคคลมุ่งจะเสริมสร้างสถานะของตัวเองให้มั่งคั่งร่ำรวยในทรัพย์สินพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงสอนให้เฮาตั้นทั้งหลายได้รู้จักประมาณแล้วก็บรรเทาความอยากให้เป็นไปตามความจำเป็นแต่ต้องบ่โลภอยากได้ของคนอื่นแต่สามารถใจความภาคเพียรพยายามความขยันหมั่นเพียรกำลังสติปัญญากำลังความคิดเพื่อสร้างสถานะความร่ำรวยได้ตราบเท่าที่ยังบละเมิดในทรัพย์สินของคนอื่นตราบนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในขอบเขตของศีลธรรมอันนี้ก็คือศรัทธาญาติโยมได้เข้าใจเนอะความโลภอยากได้ในทรัพย์สินของเงินทองอันนี้มุ่งประเด็นเอาที่บุคคลทั้งหลายอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองของบุคคลอื่นเสาะแสวงหาที่ต้องหาวิธีทางที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองของคนอื่นมาเป็นของตัวเก่าโดยการโกงโดยการใจแง่ข้อช่องทางทางด้านกฎหมายที่บ่ครอบคลุมก็ดีโดยการช่อการโกงได้แสวงหาจุหลอกก็ดีอันนี้ถือว่าเป็นความโลภแต่ถ้าทรัพย์สินเงินทองที่เฮาได้ใจความภาคเพียรความขยันหมั่นเพียรกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์กำลังความคิดเพื่อที่จะสร้างสถานะความร่ำรวยให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของตนเองอันนี้เราถือว่าบ่ได้เป็นความโลภแต่เป็นความเพียรความพยายามความขยันอย่างเช่นบางท่านคือตื่นแต่เจ้าได้จัดเตรียมดาสิ่งของแล้วก็ไปค้าไปขายเก็บหอมรอมริบวันละเล็กวันละน้อยหรือท่านทั้งหลายได้เก็บสะสมเงินทองในการเสาะแสวงหาก็มาสร้างบ้านสร้างจองเมื่อมีที่อยู่อาศัยมีที่พอที่จะแบ่งส่วนสร้างให้เป็นที่เจ้าบ้านเจ้าหอพักอันอย่างต่างๆก็ได้อาศัยความภาคเพียรแล้วก็ได้เก็บอันเกิดจากเก็บทรัพย์สินอันเกิดจากน้ำพักน้ำแรมที่ใจเป็นที่คือคนอื่นมาเจ้าเป็นกาเจ้ารายเดือนรายปีก็ได้เก็บเงินเหล่านั้นมาใจซอยในบรรปลายของชีวิตอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ชอบธรรมในศรัทธาญาติโยมการค้าการขายการสร้างรักสร้างฐาน
ใจวิธีการที่มันเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมก็คือเกิดทรัพย์สินขึ้นมาอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่บัจจัยเป็นความโลภแต่ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะได้สร้างสถานะความร่ำรวยของตัวเก่าโดยการเสาะแสวงหาผลประโยชน์อันเกิดจากทรัพย์สินของบุคคลอื่นหาช่องทางที่จะเอาทรัพย์สินของบุคคลอื่นบ่ว่าด้วยเล่ห์ด้วยกลบ่ว่าด้วยมนต์ด้วยคาถาเอามาเป็นของตัวเก่าแม้ทรัพย์สินของญาติของพี่ของน้องก็หาโอกาสที่จะเอามาเป็นของตัวเก่าอันนี้ถือว่าเป็นความโลภนะเป็นความโลภเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมแยกแยะให้ออกกันละกันระหว่างความโลภกับความขยันหมั่นเพียรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันความโลภอันเกิดจากการอยากได้ในทรัพย์สินเงินทองวัตถุสิ่งของแล้วความโลภแห่งประการหนึ่งก็คือท่านเรียกว่าเป็นความโลภทางสังคม อันได้แก่บุคคลที่มีสถานะทางสังคมและก็มีความต้องการให้สังคมยอมรับนักขึ้นเป็นต้นว่าการอยากจะมีชื่อเสียงการอยากจะเป็นคนเด่นคนดังการซื้อตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นความต้องการเป็นผู้บังคับบัญชาและอยากจะเป็นนักการเมืองอย่างอีเป็นต้นความโลภประเภทนี้หากอยู่ในจุดที่บ่สามารถที่จะควบคุมได้บุคคลนั้นก็จะดิ้นรนไปในลักษณะของความทะยานความทะเยอทะยานความมักใหญ่ไฟสูงมักก็จะดำเนินไปในทางที่ผิดศีลผิดธรรมความอยากของมนุษย์นั้นมีหลายรูปแบบศรัทธาญาติโยมอย่างเป็นต้นว่าคนที่อยากเด่นอยากดังในสังคมแส่แซงเป็นคนดีสีสังคมก็มีคนที่อยากจะมียศตำแหน่งจนต้องแสวงหาด้วยการติดสินบนก็มีผู้ที่ถูกความโลภที่เป็นกิเลสครอบงำจิตใจอย่างรุนแรงอย่างนี้เราเรียกว่าคนโลภจริตความอยากถึงสองประการที่ว่ามานี้เพราะว่าจะเป็นความอยากความต้องการทางด้านทรัพย์สินเงินทองความอยากทางด้านสังคมก็เป็นความอยากโดยอำนาจกิเลสก็จะนำไปสู่ดิ้นรนแสวงหาในทางที่ผิดศีลผิดธรรมอันดีงามของสังคมทำให้ปัญหาต่างๆได้ติดตามมาอย่างบ่มีที่สิ้นสุดหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนให้แก่พุทธบริษัทได้แก้ความโลภในญาติศรัทธาญาติโยมพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนให้หมู่เฮาท่านทั้งหลายได้แก้ความโลภด้วยการให้ทานเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนะและป้องกันพฤติกรรมของบุคคลที่มีความโลภโดยการนำเอาคำสอนคือการให้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติการให้ทานก็คือการเสียสละสิ่งของต่างๆของคนหรือการให้ความรู้ต่างธรรมและต่างโลกที่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นการให้โอกาสต่างอาชีพต่างสังคมต่างความรู้หรือให้จ้องต่างใดจ้องต่างหนึ่งอันจะก่อให้เกิดคุณงามความดีก็ถือว่าเป็นทานเนื้อศรัทธาญาติโยมคำว่าทานะที่แปลว่าการให้นี้ก็บ่ได้หมายความว่าการเสียสละสิ่งของตัวเองเพื่อให้คนอื่นเท่านั้นการให้ความรู้การให้ความรู้ต่างตึงต่างโลกและก็ต่างธรรมต่างโลกก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ที่ได้ให้ความรู้ให้แนวต่างแก่ลูกศิษย์ลูกหาส่วนในต่างธรรม
ก็คือการแสดงธรรมการแนะนำวิธีดำเนินชีวิตการแนะนำคนที่ตกต่ำคนที่ตกอยู่ภายในอบายมุขคือพ้นจากอบายมุขแล้วก็เข้ามาสู่เส้นทางดำเนินชีวิตในทางสุจริตอันนี้ก็ถือว่าเป็นการฮือตานเหมือนเดียวกัน แล้วการที่ได้ฮือโอกาสกับคนทั้งหลายนะบอกว่าจะเป็นฮือโอกาสทางด้านได้ทำการทำงานเขาเรียกว่าฮือทางอาชีพฮือทางสังคมฮือความรู้ฮือจ้องต่างใดจ้องต่างหนึ่งที่จะก่อฮือเกิดคุณงามความดีกับบุคคลนั้นเฮาก็ถือว่าเป็นการฮือตานการฮืออภัยนะการฮืออภัยฮืออภัยแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งผู้ที่ได้ทำความผิดแล้วก็ได้แนะนำพร่ำสอนเขาแล้วก็ฮือโอกาสเขาก็ถือว่าเป็นการฮือเหมือนเดียวกันเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าตานะหรือตาลก็หมายถึงการตัดนะตานะตัวนี้หมายถึงการตัดอันได้แก่การตัดความตณีความถี่เหนียวนะความเรียกว่าความหันแก่ตัวนะได้ออกจากขันธสันดานการกำจัดความตณีถี่เหนียวที่แน่นที่จมอยู่ในอันเป็นอาสวะกิเลสอยู่ในของจิตใจของบุคคลตัดความโลภชำระความโลภออกจากสันดานของคนอันเป็นความหมายของคำว่าการฮือตานที่เป็นหนทางในการแก้ไขความโลภในศรัทธาญาติโยมลักษณะของตาลก็มีที่เฮาได้ประพฤติปฏิบัติกันก็มีอยู่หลายช่องทางตั้งหลายเมื่อสรุปแล้วในลักษณะของการฮือตาลที่เฮาได้ประพฤติปฏิบัติการนั้นก็มีอยู่4ลักษณะที่1การฮือเปื้อชำระกิเลสนะก็คือความตณีอันอยู่ในจิตใจของบุคคลนั้นก็คือการบริจาคทานนะการฮือเปื้อชำระกิเลสคือความตณีอยู่ในจิตในใจนั้นเราเรียกว่าเป็นการบริจาคทานการฮือด้วยการเสียสละเพื่อกำจัดความขุ่นมัวทางด้านจิตใจนะบางคำหนึ่งว่าผู้รับนั้นจะเป็นภัยก็แล้วแต่อันนี้เราเรียกว่าเป็นการฮือชำระการฮือเพื่อชำระกิเลสยกตัวอย่างการฮือประเภทนี้ในปัจจุบันในขณะนี้นะเราก็ได้เสียสละทรัพย์สินเงินทองสิ่งของทั้งหลายได้ไปช่วยนะพี่น้องที่ได้ประสบกับการได้ถูกน้ำท่วมนะปีนี้เป็นปีมะโรงน้ำมานักฝนตกนักนะขณะนี้ก็ยังตกอยู่ยังบ่ามดยังมีพายุเข้ามาเป็นระลอกบ้านเมืองจังหวัดที่ฝนตกนะพายุผ่านฝนตกบ่ว่าจะเป็นส่วนตัวพายุห่างพายุก็แล้วแต่เมื่อตกฝนตกนักตกอยู่ตลอดดินก็บ่สามารถที่จะรับน้ำไว้ได้ต้นไม้ต้นตอกก็บ่สามารถที่จะดูดซับน้ำไว้ได้เนื่องจากว่าฝนตกนักตกติดต่อกันหลายวันก็ทำให้กระแสน้ำได้ไหลเชี่ยวได้ลงจากดอยมาตามเส้นทางที่เป็นทางของเปิ้นที่เขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำก็เมื่อน้ำมันนักก็เส้นทางแม่น้ำเหล่านั้นก็บ่สามารถที่จะรับน้ำไว้ได้ก็มีการล้นออกจากฝั่งก็เมื่อน้ำล้นจากฝั่งก็ได้ไปตามเส้นทางบ้านเฮือนที่สร้างอยู่ใกล้แม่น้ำก็ได้รับผลกระทบมีน้ำท่วมเฉยๆก็ยังพอได้
เมื่อน้ำแห้งแล้วบ้านเฮือนก็ยังพอที่จะกลับมาซ่อมมาแซมได้เป็นที่อยู่ได้แต่ถ้าน้ำท่วมแล้วยังพอไปว่าเป็นน้ำเชี่ยวน้ำได้ปัดได้ปาเอาบ้านเอาจองไปก็ทำให้เกิดความเสียหายทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านก็ได้รับความเสียหายเนื่องจากว่าเอาบัดันเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการบริจาคทานช่วยเหลือแก่ผู้ที่ประสบภัยก็ถือว่าเป็นการประเภทหนึ่งเราเรียกว่าบริจาคทานก็เพื่อเป็นการชำระความตณีความหันแก่ตัวเฮาหันคนอื่นได้ทุกข์ได้ยากเฮาก็ช่วยเปิ้นต่างวัดพระสิงห์โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสพระเทพสิงหวราจารย์ก็ได้ประชาสัมพันธ์การรับสมัครครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งก็ได้นำไปมอบเพื่อแล้วครั้งที่หนึ่งนั้นได้บริจาคทั้งส่วนของวัดส่วนของโรงเรียนส่วนของศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมกันก็ได้นำไปบริจาคคือคณะสงฆ์ภาค6อันประกอบไปด้วยเจียงไฮ้เจียงใหม่เจียงไฮ้แป้น่านพะเยาลำปาง100,000 บาทแล้วก็ได้นำสิ่งของไปมอบคือกับผู้ที่เดือดร้อนที่บ้านป่าคาตำบลป่าตาลก็ได้ทำไปครั้งที่หนึ่งแต่เนื่องจากว่าฝนยังบ่หยุดตกแล้วก็น้ำระลอกสองได้เข้ามาท่วมที่จังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอแม่สายก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนโดยขณะนี้ก็ยังบ่ปกติเตื้อก็ทำให้พระเดชพระคุณได้เปิดรับบริจาคครั้งที่สองแล้วก็เจาะจงไปที่จังหวัดเชียงรายก็จะได้เอานำปัจจัยอันเกิดจากการบริจาคจากศรัทธาญาติโยมก็ประมาณ 50,000 บาทก็จะได้ไปมอบถวายให้กับคณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายเพื่อได้จัดสรรปันส่วนไปมอบให้ศรัทธาญาติโยมและสิ่งของทั้งหลายที่ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันบริจาคมาก็จะได้นำไปมอบคือพี่น้องชาวเชียงรายที่ได้รับผลกระทบจากการน้ำท่วมในครั้งนี้เป็นลำดับต่อไปเพราะฉะนั้นการเพื่อชำระกิเลสก็คือเป็นการบริจาคทานโดยการเสียสละบักคำหนึ่งว่าผู้ที่จะรับนั้นเป็นไผ่เอาไปมอบให้ศรัทธามอบให้เจ้าบ้านที่เปิ่นได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในกฎเกณฑ์ในประเภทนี้การประเภทที่สองก็คือการเพื่อตอบแทนคุณงามความดีเขาเรียกว่าปฏิการทานการเพื่อตอบแทนหรือบูชาพระคุณความดีของผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่าเฮาอันได้แก่การได้สิ่งของแก่ปิตามารดาครูบาอาจารย์บุคคลต่างๆที่เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมมีคุณงามความดีการประเภทนี้เราเรียกว่าเป็นการเพื่อการตอบแทนพระคุณประการที่สามการเพื่อสงเคราะห์สังฆทานก็หมายถึงการเพื่อผูกมิตรยึดเหนี่ยวน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันในกลุ่มคนที่มีความสัมพันธ์กันโดยมุ่งที่จะเกิดประโยชน์แก่ผู้รับเป็นสำคัญอันนี้เราเรียกว่าเป็นการเพื่อการสงเคราะห์แล้วก็การเพื่ออนุเคราะห์เราเรียกว่าอนุเคหทานหมายถึงการความช่วยเหลือเกื้อกูลแก่คนยากจนโดยจิตเมตตาสงสารบอกว่าคนนั้นจะเป็นไผก็แล้วแต่จะเป็นไผก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นการ
ฮือนะด้วยความอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่บ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คนป่วยติดเตียงหรือผู้ที่มีความเรียกว่าพิกลพิการโดยเฮาฮือโดยจิตเมตตาสงสารอันนี้เราเรียกว่าเป็นอนุเคหทานการฮือเพื่ออนุเคราะห์เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายนะการที่เราได้แบ่งปันได้ฮือการอนุเคราะห์นี้เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติกันมาโดยตลอด นอกจากการฮือตามที่กล่าวมาแล้วสิ่งของที่ฮือนะสิ่งของที่ฮือเราก็มีฮืออยู่3ประเภทนะสิ่งของที่เราโดยไปมอบฮือนั้นมีอยู่3ประเภทอันได้แก่อามิสทานธรรมทานอภัยทานนะก็ตามที่กล่าวมาก็ครอบคลุมตั้งนั้นอามิสทานก็คือเป็นสิ่งของที่ฮือแล้วก็ธรรมทานก็คือการฮือในส่วนจิตส่วนใจการฮือในธรรมะการฮือความรู้ความถูกต้องความดีงามแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือสิ่งที่บ่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นการฮือในลักษณะธรรมทานก็ถือว่าเป็นการฮือที่สุดยอดแล้วก็อภัยทานการยกเว้นการประทุษร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันมีชีวิตร่วมกันโดยการบ่มีเวรบ่มีภัยต่อกันมีจิตเมตตาในคนในสัตว์หากว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นได้ผิดพลาดไปก็บ่ถือโทษโกรธตอบการบรรเทาความโลภคือลดน้อยถอยลงไปจากจิตจากใจโดยการฮือตานก็ถือว่าเป็นการยกตานขึ้นสู่การปฏิบัติตามที่กล่าวมานอกจากการฮือทางด้านสิ่งของศรัทธาญาติโยมการฮือวัตถุสิ่งของทรัพย์สินเงินทองไปนอกที่เราเรียกว่าอามิสทานนั่นก็ถือว่าเป็นการฮือที่เรามักจะฮือกันเป็นประจำอยู่แล้วการฮือสิ่งของต่างๆการฮือทรัพย์สินเงินทองภายนอกทั้งที่เราบางทีก็ถึงเป็นการบริจาคอย่างเช่นการบริจาคเลือดบริจาคดวงตาก็ถือว่าเป็นการฮือทานเป็นอามิสทานเหมือนเดียวกันในอามิสทานนี้ท่านยังได้แยกประเภทของคนที่ฮือทานท่านเรียกว่าทานทาสหมายถึงการฮือบุคคลที่ตนการฮือสิ่งของที่ตนบริโภคใจสอยเองเมื่อเปิดห้องว่าเมื่อได้สิ่งของอันประณีตก็เมื่อจะฮือแต่ได้ฮือสิ่งของที่บ่ประณีตหมายความว่าฮือของบดีว่าจะทายญาติโยมตัวเองใจของดีส่วนของบดีเอาไปแจกเอาไปจ่ายคนอื่นอันนี้เปิดห้องว่าทานทาสนะส่วนอันที่สองนั้นสหายทาสตานะสหายตานะสหายก็หมายถึงบุคคลได้ฮือของที่เสมอกับที่ตัวเองใจสอยตัวเองใจสอยจะได้ก็ได้ฮือสิ่งของประเทศนั้นแบบนั้นเป็นการฮือตานอันนี้เราเรียกว่าตานะสหายอันประเภทแรกนั่นเราเรียกว่าตานะทาสก็คือฮือของหยาบฮือของบ่ประณีตแต่ว่าของดีของประณีตเนี่ยตัวเองกับไว้ใจประการที่สองนั่นตานะสหายก็คือฮือของเสมอกันเฮามีจะใดก็ฮือจะนั่นแล้วก็ประการที่สามนั่นท่านเรียกว่าตานะสามีหมายถึงบุคคลที่ฮือของนะฮือของที่ดีที่ประณีตกว่าของที่ตัวเองใจสอยได้ใจบริโภคโดยการเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดนะได้ฮือตานไป
ลักษณะแบบนี้เรียกว่าตานะสามีเพราะฉะนั้นก็เป็นรายละเอียดนะที่บุคคลทั้งหลายพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ได้แยกแยะประเภทของอามิสตานเราเรียกว่าตานะธาตุตานะสหายแล้วก็ตานะสามีอันนี้ก็เป็นเรื่องการฮื้อนะศรัทธาญาติโยมการบริจาคตามที่ได้กล่าวมาเพราะจุดใหญ่ใจความในการฮื้อทรัพย์สินเงินทองฮื้อสิ่งของสิ่งใจบ่ว่าจะเป็นอามิสทานธรรมทานอภัยทานก็จุดใหญ่ใจความก็คือเป็นการกำจัดความโลภตามที่กล่าวมาวันนี้ได้อัญเชิญธรรมะที่มีอยู่ในตัวในตนทุกคนที่เราเรียกว่าเป็นความโลภเป็นตัณหาเป็นความอยากซึ่งก็ได้แยกแยะประเด็นให้ศรัทธาได้เข้าใจนะเป็นธรรมะเป็นความละเอียดอ่อนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้เป็นอกุศลมูลความโลภความโกรธความหลงเพราะอยู่ในจิตใจของผู้ใดแล้วจิตใจของคนนั้นก็จะบ่มีความสุขบ่มีความสงบที่ถูกความโลภความโกรธความหลงครอบงำกิเลสถึง3ประเภทนี้ก็อยู่ในจิตในใจของทุกคนถ้าใครสามารถควบคุมได้ดูแลได้ก็บุคคลนั้นก็หาช่องทางที่จะคือความโลภความโกรธความหลงลดน้อยถอยลงชีวิตของคนนั้นก็จะมีความสุขมีปกติสุขแต่ถ้าบุคคลใดที่ถูกจิตใจห่อหุ้มด้วยกิเลสอกุศลมูล3ประการที่ว่ามาก็จะทำให้บุคคลนั้นมีแต่ความทุกข์มีความทะยานอยากมีความเสาะแสวงหาบ่ฮู้จักพอก็ทำให้เกิดความทุกข์อันนี้เป็นแนวทางที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายนะการที่เฮาท่านทั้งหลายได้ฮู้ได้เข้าใจหลักธรรมก็ถือว่าเฮานั้นก็เป็นการที่เฮาได้ดูแลจิตดูแลใจของเฮาแล้วก็จะได้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางเป็นหนทางที่เฮาท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติกันมาตามเส้นทางต่างเดินก็ถือว่าเฮาได้รู้แล้วเฮาก็ได้น้อมนำมาปฏิบัติเนอะอาตมาภาพ ขอนำรายการจากท่านสาธุชนไปก่อนก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้ร่วมกันบริจาคร่วมทำบุญในการช่วยเหลือพี่น้องที่เปิ่นประสบทุกข์ได้ยากก็ดีแล้วก็ได้ทำบุญถวายทานข้าวสารที่ได้เชิญชวนศรัทธาญาติโยมที่ผ่านมาก็ดีก็ได้รับความสนับสนุนจากศรัทธาญาติโยมผู้ที่รับฟังรายการเป็นอย่างดีก็ขออนุโมทนาบุญก็ขอตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานทุกท่านที่บ่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ก็อยู่ที่เจตนาของท่านสาธุชนเรียบร้อยแล้วนะที่ได้โอนมาก็ดีได้มาบริจาคโดยตัวเองก็ดีได้มาทำบุญก็ดีก็ถือว่าท่านทั้งหลายนั้นได้ประกอบคุณงามความดีได้กำจัดความหันแก่ตัวความตนีแล้วก็ได้ดำเนินการประกอบบุญประกอบกุศลโดยการให้ทานตามธรรมะที่อาตมาได้อัญเชิญมาในวันนี้ก็ถือว่าทุกท่านได้อยู่ในเส้นทางแห่งศีลแห่งธรรมเป็นอย่างดีเฮาท่านทั้งหลายนั้นมีจิตใจเลื่อมใสที่อย่างลงตรงต่อคุณรัตนตรัยหรือพระตะไลแก้วเจ้า3ประการอย่างบะเสื่อมคลายก็ได้ดำเนินชีวิตโดยการมีความสุขเพราะเฮานั้นอยู่ภายในศีลภายในธรรม
ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกผู้ทุกนามเนอะที่ได้มาร่วมทำบุญกับอาตมาภาพที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปก็ถือว่าเฮาได้บุญด้วยกันทั้งนั้นนะบุญกุศลก็จะติดตามตัวเฮาไปตลอดถึงในภาวะชาตินี้แล้วก็ในภาวะในชาติต่อไปบุญกุศลทั้งหลายก็จะได้สนับสนุนเฮาอยู่ในโลกนี้ก็ทำให้มีความสุขมีความสบายใจแล้วก็ได้ดูแลจิตดูแลใจบุญกุศลก็ได้กำจูอุดหนุนคือมีสุขภาพแข็งแรงบุญกุศลกำจูอุดหนุนคือปราศจากพยาธิปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากสัพพะเคราะห์สัพพะภัยต่างหลายก็คือเกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวกับตนเฮาอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้เกิดจากอานิสงส์ของการคือการทำบุญแล้วก็เมื่อเฮาสิ้นลมหายใจไปบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็จะติดจิตติดใจติดตามเฮาไปสู่ปรโลกภายหน้าก็จะส่งเสริมสนับสนุนให้เฮาได้เกิดมาบ่ว่าจะพบใดจะใดก็จะได้ปากับครอบครัวที่ดีได้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีร่างกายบ่พิกลบ่พิการมีร่างกายครบอวัยวะครบ32ประการเฮาก็ถือว่าได้แล้วก็ได้ได้พบกับเส้นทางพระพุทธศาสนาต่อไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลานิสงส์อันเกิดจากการคือการประกอบคุณงามความดีการรักษาศีลการเจริญจิตภาวนาเนอะศรัทธาญาติโยมเนอะขอทุกท่านได้โชคดีมีใจได้อยู่กำจุนพระพุทธศาสนาต่อไปจนตราบเท่านานก็ขอเจริญพรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่มีพระครูประภัชชัยคุณดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยเจ้าคณะตำบลสันปุเรยเขต2พร้อมคณะศรัทธาและผู้ใจบุญร่วมบูรณะวิหารหลังใหญ่ของวัดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาขณะนี้การบูรณะใกล้จะแล้วเสร็จก่อนเข้าพรรษาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้จะใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลตลอดฤดูกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาก็มีการบูรณะเปลี่ยนหลังคากระเบื้องทั้งหมดแล้วก็บูรณะในส่วนต่างๆใกล้จะแล้วเสร็จหลายท่านที่ยังไม่มีโอกาสจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลก็สามารถติดต่อสอบถามและร่วมทำบุญได้ที่พระครูประภัชชัยคุณเจ้าคณะตำบลสันปุเรยเขต2เจ้าอาวาสวัดชัยสถานตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์0876572458 หรือที่0531143332ได้ทุกวันก็เป็นการบูรณะวิหารหลังใหญ่ของวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็ขออนุโมทนากับหลายคนหลายท่านได้ร่วมทำบุญไปแล้วและหลายท่านยังไม่ได้ร่วมบุญก็สามารถร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้โดยทั่วหน้ากัน ค
อเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี ณ วัดทุ่งหลวง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 กำหนดการดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวง บูชาพระรัตนตรัย และพรหมเทวดา เวลา 10 นาฬิกา 9 นาที พิธีห่มพระธาตุทิศเหนือ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที พิธีทอดกฐินสามัคคี แด่พระสงฆ์จำพรรษาจำนวน 6 รูป และขอเชิญร่วมทำบุญ พิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวง ทักษิณานุปทาน ครบรอบ 37 ปี การมรณภาพพระครูวรเวทวิสิทธิ์หรือครูบาธรรมชัยธรรมชโย ครบรอบ 110 ปี ชาตการ ในวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 กำหนดการดังนี้ 9 นาฬิกา 30 นาที พิธีบวงสรวงบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตอัญเชิญสรีระหลวงปู่เปลี่ยนผ้าครองใหม่ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์สวดมาติกา เวลา 11 นาฬิกา ถวายเครื่องไทยทานภัตตาหารเพลโรงทานอาหารกลางวัน 12 นาฬิกา 30 นาที มอบทุนการศึกษานักเรียน 100 ทุน ทุนละ 500 บาท ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพไทยทาน 1,500 บาท เจ้าภาพโรงทานอาหาร ติดต่อที่พระสมศักดิ์ปัญญาวโร รองเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวง โทร 0819196632 หรือสามารถร่วมบุญตามศรัทธาได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 458-016-9367 ชื่อบัญชีพระอธิการอินคำทิตะปุญโย ขออนุโมทนาส่วนกุศลในครั้งนี้ ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันแรม7 ค่ำเดือน10วันนี้ตรงกับวันอังคารที่24 กันยายนพระพุทธศักราช 2567 รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันแอปพลิเคชันนี้รวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติไว้ในที่เดียวกันมากถึง47 สถานีทั่วประเทศไทยท่านสามารถเลือกรับฟังสถานีวิทยุใดๆก็ได้ตามสะดวกแอปพลิเคชันนี้ได้รับการสนับสนุนและพัฒนาขึ้นโดยวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นใดก็ตามที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมแอปพลิเคชันเพื่อเผยแพร่กิจกรรมของสถานีวิทยุเผยแผ่หลักธรรมคำสอน
ที่ทางสถานีวิทยุเผยแพร่อยู่สามารถติดต่อได้โดยตรงกับวัดป่าจริยธรรมเพื่อขอเข้าร่วมแอปพลิเคชันดังกล่าวได้โทรศัพท์ไปที่หมายเลขขออนุโมทนาบุญทุกท่านและถ้าใครแนะนำให้ญาติธรรมของเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ผู้ที่บอกนั้นได้บุญและเป็นการได้บุญอย่างต่อเนื่องตลอด24ชั่วโมงเพราะบุคคลที่เราแนะนำนั้นเมื่อเขาได้ฟังธรรมะผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวเขาก็จะได้รับความรู้เกิดสติปัญญาสัมมาทิฏฐิขึ้นตรงนั้นแหละเป็นอานิสงส์บุญของผู้บอกก็จะได้บุญไปด้วยและถ้าหากผู้นั้นไปบอกต่อกันไปเรื่อยๆอานิสงส์บุญก็จะไหลมาเทมาสู่ผู้บอกตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นใครถ้าบอกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเริ่มต้นบอกก็จะเป็นผู้ที่บอกคนแรกๆบุคคลอื่นที่จะไปบอกต่อเขาก็จะนำพาอานิสงส์แห่งบุญนั้นมาสู่ผู้ที่บอกตั้งแต่ต้นด้วยโยมเรียกว่าเป็นไดเรกบุญเราเคยได้ยินแต่ไดเรกเซลการขายสินค้าขายตรงใช่ไหมฮะแต่อันนี้เป็นการบอกบุญและได้บุญตรงๆมาที่เราเลยง่ายสะดวกไม่ต้องลงทุนอะไรมากใช้เพียงแค่วาจาของเราบอกต่อกันไปว่าแอปพลิเคชันนี้นะมีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราถ่ายทอดรายการธรรมะดีๆอยู่เยอะแยะ47สถานีเลยถ้าหากได้ดาวน์โหลดไว้เป็นบุญมากๆถ้าได้บอกต่อให้ผู้อื่นด้วยก็จะได้บุญเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเขาก็ไปบอกต่อกันไปอย่าลืมท่านสาธุชนแอปพลิเคชันนี้ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยขอบอกข่าวประชาสัมพันธ์เชิญชวนสาธุชนร่วมงานบุญหล่อพระประธานจำลององค์พระประธานประจำอุโบสถวัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยของท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรจะจัดพิธีเททองหล่อพระประธานจำลองเพื่อประดิษฐานไว้บริเวณด้านหน้าของอุโบสถขอเชิญชวนสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระร่วมกันที่วัดศรีอุดมวงศ์ใครจะเป็นเจ้าภาพทองเหลืองให้โทรศัพท์ไปจับจองทำบุญกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์0898404968รวมถึงงานบุญกฐินด้วยในวันที่2-3 พฤศจิกายนวัดศรีอุดมวงศ์ประกอบพิธีถวายผ้ากฐินในวันดังกล่าวก็สอบถามไปที่หมายเลขเดียวกันนี้ขออนุโมทนาบุญทุกท่านวัดป่าจริยธรรมจัดพิธีถวายผ้ากฐินปีนี้วันที่19ตุลาคมเพื่อรวบรวมปัจจัยที่โยมทำบุญกันนั้นสร้างมหาอุโบสถโดยเฉพาะท่านใดจะร่วมบุญกฐินวัดป่าจริยธรรมเพื่อสร้างอุโบสถในครั้งนี้ติดต่อขอร่วมบุญได้ที่หมายเลขโทรศัพท์083 3
วัดหนองกายตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จัดงานบุญถวายผ้ากฐินปีนี้เพื่อให้สาธุชนมีส่วนร่วมในการสร้างอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยาที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่และผู้ที่มีความศรัทธาร่วมบุญกฐินวัดหนองกายปีนี้จัดทอดในวันที่19 ตุลาคมโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดที่วัดหนองกายหมายเลข0817656469หรือ0837893642วัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์จัดถวายผ้ากฐินในปีนี้เพื่อร่วมสนับสนุนการศึกษาพระสงฆ์สามเณรในสำนักท่านใดจะร่วมบุญกฐินวัดอารามมงคลโทรศัพท์2หมายเลขติดต่อเข้าไปที่084-034-4606หรือ094-281-3500วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรียินดีเชิญชวนสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีปีนี้เพื่อร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัดสามชุกเพื่อสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโยมใครจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพบุญกฐินที่วัดสามชุกติดต่อสอบถามรายละเอียดไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์089-000-8462วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จัดถวายผ้ากฐินหลังออกพรรษาปีนี้ร่วมส่งเสริมงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ทางวัดฝายหินได้ดำเนินการอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่พระศาสนาญาติโยมใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินวัดฝายหินติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์และวัดบ้านปลาคูนตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัด101เป็นวัดที่มีการจัดกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นปกติท่านเจ้าอาวาสมีใจรักงานเผยแผ่อย่างมากมอบหมายให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสดูแลสถานีวิทยุเปิดธรรมะตลอด24ชั่วโมงเชิญชวนศรัทธาสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินวัดบ้านปลาคูนปีนี้โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดที่หมายเลข0811839690ใครโทรไปเบอร์นี้โชคดีนะโยมนะ0811839690เนี่ยโยมเลขสวยขออนุโมทนาสาธุไม่ได้ให้หวยนะโยมอย่าไปเล่นการพนันไม่ดีแต่ถ้าถูกแล้วก็ดีโยมก็จะได้ไปทำบุญในพระศาสนากันต่อดีกว่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะอนุโมทนาบุญทุกท่านสำหรับงานเปิดป่าฟังธรรมที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ5 ปี
ของการปลูกป่าถาวรที่สวนป่าสามัคคีธรรมบ้านสามัคคีตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์อัตมาภาพและกระผมเป็นผู้ดำเนินการปลูกป่าไว้ครบ5 ปีญาติโยมสาธุชนมีความประสงค์จะให้จัดกิจกรรมสักครั้งหนึ่งก็เลยใช้ชื่อกิจกรรมว่าเปิดป่าฟังธรรมโดยได้อาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์มาเป็นองค์แสดงธรรมในคืนวันที่14 ธันวาคมตลอดทั้งคืนงานนี้ได้รับการสนับสนุนโดยท่านพระครูดมวรานุวัตรพระครูศรีธีราภรณ์พระครูจริยสารธรรมและครูบาอาจารย์หลายๆรูปช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นโดยเฉพาะวัดศรีอุดมวงศ์นั้นท่านจะช่วยเรื่องของกระแสไฟฟ้าโดยนำเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาติดตั้งไว้ให้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูเป็นเบื้องต้นไว้ณโอกาสนี้แต่ทางสวนป่านั้นยังจะต้องเตรียมการอีกหลายรายการเลยท่านผู้ฟังใครจะร่วมทำบุญสนับสนุนการเตรียมงานก็ยินดีนะสามารถที่จะร่วมบุญกันได้ท่านจะโอนปัจจัยเข้ามาโดยตรงหรือจะโทรศัพท์มาสอบถามก่อนก็ได้โดยโอนปัจจัยเข้ามาร่วมบุญได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางลำพูเลขบัญชี114-214-9897ชื่อบัญชีพระปลัดนรงฤทธิ์ตามกำลังศรัทธานะญาติโยมไม่ได้บังคับถ้ามองเห็นประโยชน์ก็ร่วมบุญกันสำหรับหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านจะโทรสอบถามก็094-662-6935อนุโมทนาบุญทุกท่านทีนี้เรามาดูเนื้อหาที่จะมาติดตามรับฟังศึกษาเรียนรู้ในบทคำนำต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้กันต่อซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้อ่านมาในวรรคที่แล้วท่านก็ได้ปรารภถึงเรื่องของศัพท์ที่ได้ถูกบัญญัติขึ้นในสาระบบของไทยของเราโดยเฉพาะศัพท์ที่เกี่ยวกับศาสนาคำว่าศาสนาที่บัญญัติไว้ในพจนานุกรมก็ดีในราชบัณฑิตยสถานที่ได้บัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมาก็ดีเป็นศัพท์ภาษาสันสกฤตไม่ใช่มคธนะไม่ใช่มคธสันสกฤตก็คือใช้สอศาลาหรือสอคอเป็นอักษรนำศาสนาแต่ถ้าเป็นมคธหรือไทยแท้ๆเนี่ยจะเป็นสอเสืออยู่ข้างหน้าเป็นตัวนำศาสนะหรือศาสนาแต่การบัญญัติศัพท์ของไทยเรานั้นใช้สันสกฤตเมื่อใช้สันสกฤตมาบัญญัติศัพท์ศาสนาขึ้นก็ทำให้มีผลศาสนาอื่นๆก็ใช้ศัพท์นี้ไปบัญญัติต่อกับศาสนาของตนเองก็เลยกลายเป็นศาสนาเหมือนกันหมดศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรือคริสตศาสนาอิสลามศาสนาตามที่ท่านได้กล่าวไว้พุทธศาสนาก็เช่นกันแล้วเมื่อไปตีความตามบทบัญญัติของกฎหมายก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยก็จะตีความไปลักษณะที่เรียกว่าเสมอกันทุกศาสนาอันนี้คือความที่ผู้ดำเนินรายการเข้าใจนะฮะท่านที่เข้าใจตามที่ท่านได้เขียนไว้ในวรรคก่อนนะซึ่งวันนี้ก็จะนำมาอ่านให้ท่านฟังอีกสักนิดหนึ่งก็ได้เพื่อเป็นการทบทวนกันในวรรคที่แล้วเนี่ยท่านได้ปรารภถึงศัพท์พระพุทธศาสนาเอาไว้ท่านบอกว่านามศัพท์เฉพาะว่าศาสนาคือตัวสอศาลาสอคอเนี่ย
หรือมคตว่าศาสนะเป็นตัวสอเสือนำหรือศาสนาเนี่ยมีอุบัติขึ้นในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระบาลีที่เป็นพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้เป็นมคตภาษาตามที่มีปรากฏในโอวาทปาติโมกขคาถาว่าพระทานะศาสนังคำสั่งสอนของพุทธทั้งหลายและพุทธศาสนังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและเป็นชื่อเฉพาะว่าพระพุทธศาสนาในพจนานุกรมปรากฏว่าศาสนาที่สะกดโดยสอเสือเนี่ยเป็นนามคือศาสนาคำสั่งสอนของพระศาสดาปริยายนี้ตรงกับศัพท์ว่าสัตถุศาสนังคำสั่งสอนของพระศาสดาแต่คำศัพท์ว่าศาสนานี้ในพระคัมภีร์อภิธานปฏีปิกามีจำกัดความหมายไว้ว่าศาสนศัพท์เป็นไปในอัตสี่คือ 1. อาณาคำสั่งบังคับ 2. อาคมพระธรรมคาถาภาษิต 3. เลขะเขียนสารหนังสือจดหมายเหตุ 4. อนุศาสนะการสั่งสอนและก็คำศัพท์ว่าศาสนาที่มีสอเสือเป็นอักษรพยัญชนะต้นนี้มีอยู่ในคัมภีร์และพจนานุกรมไม่มีใช้ในภาษาไทยทั่วไปที่ใช้กันทั่วไปนั้นเป็นศัพท์ภาษาสันสกฤตว่าศาสนาซึ่งใช้ตัวสอศาลาเป็นตัวนำตลอดไปถึงพระพุทธศาสนาด้วยและคำศัพท์ชื่อว่าศาสนาซึ่งเป็นภาษาสันสกฤตนั้นในสันสกฤตไทยอังกฤษอภิธานมีว่าศาสนาซึ่งเป็นตัวสอศาลานำศาสนาเป็นนามคำสั่งบัญชาราชสารหรือราชาชยาศาสนบัตรหรือประธานบัตรลิขิตนิพนธ์หนังสือสัญญาศาสตร์ธรรมศาสตร์หรือพระเวทธรรมการิยาตบะระงับราคะการปกครองซึ่งชัดเจนว่าเป็นลัทธิศาสตร์ธรรมศาสตร์พระเวทพราหมณ์ฮินดูมากกว่าพระพุทธศาสนาพจนานุกรมก็มีว่าศาสนะซึ่งใช้ตัวสอศาลาเป็นตัวนำศาสนาเป็นนามลัทธิความเชื่อถือของมนุษย์อันมีหลักคือแสดงกำเนิดและความสิ้นสุดของโลกเป็นต้นอันเป็นไปในฝ่ายปรมัตถประการหนึ่งแสดงหลักธรรมเกี่ยวกับบุญบาปอันเป็นไปในฝ่ายศีลธรรมประการหนึ่งพร้อมทั้งลัทธิพิธีที่กระทำตามความเห็นหรือตามคำสั่งสอนในความเชื่อถือนั้นๆอำนาจการปกครองยิ่งดูในคำแปลเป็นหนังสือภาษาอังกฤษด้วยแล้วจะเห็นทั้งศัพท์และความหมายในคริสต์ทั้งหมดเช่น New Model English Thai Dictionary มีว่า Religion เป็นนาวคือศาสนาธรรมะลัทธิเคร่งในศาสนาเรื่องในศาสนาความระมัดระวังอย่างเคร่งครัดศัพท์เหมือนกันแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษสะกดทีละตัวว่า faith อ่านว่าอะไรนี่ญาติโยมก็ลองออกเสียงดูนะซึ่งแปลว่าเลื่อมใสแล้วก็ creed เชื่อสนิทใจ belief เชื่อถือแน่นอน holy บูชาสักการะ devout ชื่อตรงจงรักภักดีชะนี้คำศัพท์ชื่อว่าศาสนาซึ่งเดิมเป็นพระพุทธภาษิตตรัสเป็นบาลีภาษามคธว่าพุทธศาสนัง
ที่เป็นชื่อว่าพระพุทธศาสนานั้นจึงมีความหมายไป4 ในครั้นใช้เป็นศัพท์สันสกฤตว่าพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นสอสารานะฮะจึงมีความหมายไปตามในของพราหมณ์ฮินดูถ้าศาสนาแปลไปตามคำอังกฤษว่า religion ก็จะมีความหมายไปตามในที่ชาวคริสต์เข้าใจแต่เดิมแล้วและก็คำศัพท์ชื่อภาษามคธว่าศาสนาที่ไทยใช้เป็นศัพท์สันสกฤตว่าศาสนาไทยใช้เป็นประจำว่าศาสนาพุทธหรือพระพุทธศาสนาก็ตามไทยใช้ประจำในไทยเท่านั้นทั้งได้ตั้งไปในส่วนอื่นอีกด้วยคือศาสนาคริสต์หรือคริสตศาสนาศาสนาอิสลามหรืออิสลามศาสนาถ้าจะใช้เป็นคำภาษาหนังสืออังกฤษว่า Christ Religion หรือ Islam Religion อย่างนี้ไม่เคยเห็นแต่คริสต์และอิสลามเฉยๆแม้ที่แยกไปเช่นคาทอลิกหรือโปรเตสแตนต์และโมสลิมหรือฮูเซนเป็นต้นก็เห็นอย่างนั้นหรือว่าจะอ่านรู้น้อยจึงไม่เห็นเท่าที่เห็นก็อย่างนั้นเช่นนี้คำศัพท์ชื่อว่าศาสนาสอเสือนะฮะหรือว่าศาสนาสอสลาก็ตามได้เกิดขึ้นเฉพาะพระพุทธศาสนาก็จริงแต่ในพจนานุกรมก็มีศาสนาคริสต์หรือคริสตศาสนาและศาสนาอิสลามหรืออิสลามศาสนาซึ่งไทยได้ตั้งให้เขาเองอันเป็นต้นคำพูดไทยที่มีเสมอเป็นประจำว่าทุกศาสนาสอนให้ทำดีเหมือนกันยิ่งยังได้แปลไปสู่คำภาษาอังกฤษซึ่งมีความหมายไปในความเข้าใจของชาวคริสต์ด้วยแล้วก็กระทำให้ชาวคริสต์เข้าใจพุทธธรรมภายใต้คริสต์เช่นเปลี่ยนพระพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชเป็นต้นอันนี้คือย้อนกลับไปเมื่อวรรคที่แล้วเพื่อจะขออธิบายขยายความเข้าใจตามที่ผู้ดำเนินรายการเข้าใจให้ท่านผู้ฟังสักนิดหนึ่งไม่ใช่เป็นการชี้นำนะฮะไม่ใช่เป็นการชี้นำแต่จะขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งสิ่งที่ท่านเจ้าคุณได้สะท้อนให้เราเห็นถึงการบัญญัติศัพท์คำว่าศาสนาซึ่งถ้าเป็นของพระพุทธศาสนาเดิมแท้เนี่ยเป็นมคธภาษาใช้ตัวสอเสือเป็นตัวนำนะเป็นอักษรนำเขาเรียกว่าเป็นอักษรนำภาษาตามไวยากรณ์เนี่ยอักษรนำเป็นสอเสือคือศาสนาเป็นสอเสืออยู่ข้างหน้าอันนี้คือไทยและพุทธแท้แต่ในการบัญญัติศัพท์โดยพจนานุกรมที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาบัญญัติโดยใช้สอศาลาเป็นตัวอักษรนำซึ่งเป็นสันสกฤตและเมื่อเป็นสันสกฤตแทนที่จะใช้เฉพาะศาสนาพุทธกลับไม่ได้ใช้นำไปให้ศาสนาคริสต์กับอิสลามใช้ไปด้วยก็เลยดูเป็นศัพท์ที่มีความหมายคล้ายคลึงกันหรือเสมอกันท่านก็เลยบอกว่ามันจึงเกิดคำหนึ่งขึ้นคือคำว่าทุกศาสนาสอนให้ทำดีเหมือนกันนี่คือที่มาที่ไปของคำนี้ท่านผู้ฟังครูบาอาจารย์ที่เคารพทั่วประเทศครับคำนี้ความรู้สึกนี้ความเห็นนี้ประโยคนี้เกิดขึ้นเพราะการบัญญัติศัพท์ในลักษณะเช่นนี้นี่เองเห็นหรือยังท่านผู้ฟังว่าการบัญญัติศัพท์แต่ละคำแต่ละตัวเนี่ยมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความเป็นไทยความเป็นพระพุทธศาสนาของชาติไทยของเราชัดเจนเพียงใดด้วยเหตุนี้ทางรายการจึงย้ำบอกกับพวกเราท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าอย่ามองข้ามเรื่องพวกนี้นะ
สำหรับศาสนาอื่นลัทธิอื่นเนี่ยเขาเห็นเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่สำคัญมากการบัญญัติศัพท์การรักษาศัพท์รักษาคำอะไรต่างๆเนี่ยมันบ่งถึงรายละเอียดและความหมายที่แท้จริงด้วยเมื่อบัญญัติอย่างนี้ใส่ไปแบบนี้และอธิบายความในลักษณะเช่นนี้ก็เลยทำให้ความหมายมันกลายเป็นเสมอกันหมดคือใช้คำว่าศาสนาเหมือนกันหมดเลยแต่ในประเทศอังกฤษหรือประเทศใดในโลกเนี่ยสำหรับศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามเนี่ยเขาไม่มีคำว่าศาสนาต่อท้ายหรืออยู่ข้างหน้าเช่นคริสต์ religion หรืออิสลาม religion ไม่มีใครเขาทำกันบัญญัติศัพท์แบบนั้นไม่มีแต่มาถึงประเทศไทยเราปรากฏว่าใส่คำว่าศาสนาหรือ religion เนี่ยไว้ข้างหน้าและก็ข้างหลังด้วยเพราะฉะนั้นการบัญญัติศัพท์ใส่ให้เขาไปแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าคิดนะน่าคิดนะว่าใส่ไปเพื่อหวังผลอะไรในอนาคตคือทุกวันนี้หรือเปล่าในสมัยอดีตที่ผ่านมาเนี่ยและศัพท์แสงหลายๆศัพท์นามศัพท์หลายๆศัพท์เช่นโรงเรียนวัดนั้นวัดนี้วัดโน้นทั่วประเทศหลายๆวัดหลายๆที่หลายๆโรงเรียนถูกตัดคำว่าวัดออกไปเนี่ยท่านสาธุชนคิดว่ามีผลไหมไม่ใช่เล็กๆไม่ใช่เรื่องธรรมดานะการตัดศัพท์แสงสำคัญที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตความเป็นชนชาติชนเผ่าไทยออกไปในสารระบบเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาท่านลองพิจารณาข้อนี้ให้ดีผู้ดำเนินรายการไม่ได้ชี้นำเพื่อให้เกิดความแตกแยกแต่นำข้อเท็จจริงมานำเสนอต่อท่านผู้ฟังว่าการมีคำนี้ปรากฏอยู่ในชื่อนี้ซึ่งเป็นของเดิมแล้วอยู่ๆตัดคำนี้ออกถามว่าความหมายเหมือนเดิมไหมคนละเรื่องเลยฮะและมันจะส่งผลไปถึงสิทธิเสรีภาพและอำนาจด้วยของผู้ที่เกี่ยวข้องตรงนั้นตรงนี้มีผลทั้งนั้นเลยกับการบัญญัติศัพท์แล้วก็ยังมีอีกหลายๆกรณีที่ผู้ดำเนินรายการยังไม่ได้หยิบยกขึ้นมาเทียบเคียงให้ท่านผู้ฟังได้เห็นคล้ายๆกับกรณีอย่างนี้แต่แค่กรณีนี้เกี่ยวกับเรื่องคำว่าศาสนาเนี่ยก็พอจะมองเห็นแล้วว่าการบัญญัติศัพท์ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันนี้กับสถานะของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นสถาบันหลักของชาติหรือไม่อย่างไรท่านว่าส่งผลกระทบไหมถ้าใครบอกว่าไม่ส่งผลกระทบผู้ดำเนินรายการก็จะถามย้อนกลับไปว่าถ้าไม่ส่งผลกระทบแล้วทำไมจึงไม่บัญญัติให้ศาสนาพุทธเป็นสถาบันหลักของชาติไว้ในรัฐธรรมนูญล่ะซึ่งเป็นความเหมาะสมและความถูกต้องและเป็นความจริงใช่หรือไม่ศาสนาพุทธนี้คือสถาบันหลักของชาติไทยที่มีมาแต่โบราณนานมาแล้วใช่หรือไม่แล้วทำไมจึงไม่บัญญัติแล้วเมื่อมีผู้เรียกร้องแล้วทำไมจึงคัดค้านต่อต้านกันสุดลิ่มทิ่มประตูเพราะอะไรอันนี้เราสามารถที่จะโยงความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยให้เข้ามาสัมพันธ์กับการบัญญัติศัพท์ตามที่ท่านเจ้าคุณพระราชกวีอ่ำธรรมทัตโตท่านเขียนเผยแพร่ไว้ในหนังสือพุทธศาสนสุวรรณภูมิปกรณ์นี้ได้หรือไม่อันนี้เป็นคำถามให้ท่านผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยลองพิจารณาในข้อนี้ดูว่ามันมีผลไหมการบัญญัติศัพท์การใส่ศัพท์คำว่าศาสนาไปในลักษณะเช่นนี้แล้วมันส่งผลให้เกิดประโยคที่เป็นวาทกรรมเช่นนี้ขึ้นมาในยุคไหนสมัยไหนก็ไม่รู้ก็คือคำว่าทุกศาสนาสอนให้ทำดีเหมือนกันเนี่ยที่ท่านเจ้าคุณเขียนไว้ชัดเจนเลยอันนี้ถ้าพิจารณาให้ละเอียดลึกซึ้งดูเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยต่างๆที่มันจะเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยน่าจะมองได้หรือไม่
แล้วก็ส่งผลมาถึงกรณีที่ทางรายการเคยนำเสนอมาโดยตลอดว่ามีความพยายามที่จะบิดเบือนสีขาวในธงชาติไทยของเราน่าจะเกี่ยวข้องสืบเนื่องกันมาไหมอันนี้น่าคิดนะท่านผู้ฟังน่าพิจารณาคนเรานั้นเป็นมนุษย์ที่มีความรู้มีเหตุมีผลกันเราก็ต้องพูดด้วยเหตุด้วยผลไม่ด่าไม่ว่าใครใช้ภาษาที่เป็นเหตุเป็นผลเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันพิจารณาว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกันมาจนถึงวันนี้หรือไม่อันนี้คือน่าคิดมากเขาใช้ระยะเวลานานนะกว่าที่เขาจะเปลี่ยนแปลงสับแสงความหมายความรู้สึกนึกคิดของคนเราเนี่ยในประเทศเนี่ยเขาใช้เวลายาวนานเป็น100 ปีนะท่านไม่ใช่เรื่องง่ายต้องทุ่มทุนลงทุนมหาศาลเลยกว่าจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีวัฒนธรรมประเพณีเดียวกันเหมือนอย่างคนไทยในประเทศไทยเนี่ยเขาใช้เวลายาวนานมากและความพยายามสูงมากๆเลยแล้วเมื่อเรามารู้มาเห็นรอยของความพิรุธที่เกิดขึ้นอย่างที่ท่านเจ้าคุณพระราชกวีท่านได้นำมาเสนอตรงนี้แล้วเนี่ยถามว่าเขารู้สึกอะไรหรือไม่อย่างไรแน่นอนฮะลงทุนไปตั้งเยอะใช้เวลามาตั้งยาวนานหลายชั่วคนอายุคนพอมาจับทางได้มันก็ต้องมีปฏิกิริยาแน่นอนอยู่แล้วไม่ใครก็ใครนั่นแหละอันนี้พูดในฐานะที่มีความรู้สึกและความเห็นส่วนตัวน่าจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ถามว่าถ้ามีคนถามว่าผู้ดำเนินรายการนำเรื่องเหล่านี้มาพูดเนี่ยเพื่ออะไรถ้าหากว่ายังไม่ทราบขอแนะนำให้มาอ่านหนังสือพุทธศาสนสุวรรณภูมิปกรณ์แล้วท่านจะทราบเองผู้ดำเนินรายการตอบเองไม่ได้แต่รู้ได้อย่างเดียวว่าท่านเจ้าคุณพระราชกวีรูปนี้ท่านได้นำสิ่งเหล่านี้มาเผยแพร่แล้วมาเปิดมิติแห่งความรู้บางอย่างให้กับคนไทยเราได้หูตาสว่างเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เลยว่าทำไมจึงต่อต้านคัดค้านไม่ให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยบัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญต่อต้านคัดค้านกันสุดลิ่มทิ่มประตูเลยเราไม่รู้จริงๆว่าเพราะอะไรแต่พอมาอ่านบทคำนำครั้งที่5นี้ของท่านเจ้าคุณถึงวรรคนี้แล้วเนี่ยเริ่มที่จะเข้าใจอะไรมากขึ้นโดยลำดับและก็เชื่อว่าคนไทยผู้มีหัวใจบริสุทธิ์มีความกตัญญูกตเวทีต่อแผ่นดินเกิดโดยไม่หวังผลอะไรเนี่ยนะฮะจะมองเห็นเช่นเดียวกันว่ามันมีพิรุธเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งไหนสมัยใดและมันส่งผลมาถึงวันนี้อย่างไรน่าจะเชื่อมโยงเนื้อหาตรงนั้นแล้วมองเห็นความเป็นมาเป็นไปในลักษณะดังกล่าวได้ไม่ยากนักนะฮะสำหรับผู้ที่มีใจเป็นคนไทยแท้ๆแล้วก็เสียสละแล้วก็ไม่หวังผลที่จะตอบแทนให้กับตนเองเนี่ยน่าจะมองเห็นเหมือนกันก็หวังว่าบทความคำนำที่นำมาอ่านให้ท่านสาธุชนได้ฟังตรงเนี้ยน่าจะสะกิดใจให้พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยได้เกิดความคิดความเอะใจขึ้นมาบ้างนะอย่างน้อยนะฮะให้เอะใจขึ้นมาบ้างว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ผู้ดำเนินรายการได้หยิบยกขึ้นมากล่าวมาแสดงโดยตลอดหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นข้อคิดนะฮะท่านผู้ฟังทีนี้เรามาดูในวรรคต่อไปนะที่ท่านได้เขียนไว้ท่านเขียนไว้ว่าและก็ในการ3 รอบทศวรรษนี้ไทยได้ใช้คำพูดไทยแต่ใช้เป็นคำสันสกฤตและใช้ตัวหนังสือไทยว่าภาษาคือเป็นสฤษีสบฤษีนะฮะเป็นตัวสะกด
สอสระอาภาษาถ้าใช้คำมคตว่าภาษาเป็นสอเสือสะกดกับทั้งหนังสือไทยก็ใช้เป็นคำสันสกฤตและใช้ตัวหนังสือไทยว่าอักษรคือเป็นตัวสอฤาษีนะฮะถ้าใช้คำมคตว่าอักขระและว่าสาระเป็นสอเสือและคำมคตสันสกฤตไทยว่าบันบรรนเนนบันซึ่งต่างก็ใช้ว่าภาษาเป็นสอฤาษีเช่นตัวหนังสือขอมก็ใช้ว่าภาษาขอมและผู้ที่ใช้นั้นซึ่งยืนยันตัวเองว่าไม่รู้ทั้งหนังสือไทยและหนังสือขอมเพราะยกตัวหนังสือไทยไปให้อินเดียใต้ยกหนังสือขอมไปให้ปัลลวะกับพวกนี้มันมีชื่อว่าสอศาลาจอจานจุดรอเรือสอศาลาจุดผอพึ่งสอศาลาจุดออ่างจอจานจุดขอโทษหลายท่านที่ได้บรรยายความทางวิทยุโทรทัศน์และที่อื่นซึ่งพยายามแก้ไขมาแล้ว 7-8 ปีซึ่งมีผู้ไม่ยอมเอาตามมากจึงต้องมากล่าวในคราวนี้เพราะว่าได้พบหนังสือเล่มหนึ่งระดับขั้นและตั้งชื่อสารานุกรมซึ่งเป็นลำดับศัพท์หนังสือพระนิพนธ์ที่สมเด็จพระเอตทัคคะเป่งพระพุทธศาสนาทรงนิพนธ์เป็นหลักสูตรให้ได้ใช้กันอยู่พระองค์ทรงชำนาญภาษามคธภาษาสันสกฤตภาษาอังกฤษภาษาไทยทรงรู้หนังสือโรมันและหนังสืออังกฤษหนังสือเทวนาครีหนังสือสีหนหนังสือขอมและหนังสือไทยได้ทรงใช้จุดและไม้กาวงคือนิคหิตในตัวหนังสือไทยใช้เขียนและพิมพ์ภาษามคธบาลีพระไตรปิฎกอรรถกถาดีกาศรัทธาวิเศษปกรณ์ต่างๆและภาษาสันสกฤตซึ่งยังใช้กันในทุกวันนี้ก็สารานุกรมฉบับนี้ก็เป็นอนุกรมพระนิพนธ์ของพระองค์ตามที่แท้จริงก็เป็นอนุกรมลำดับที่ดีตลอดมีเฉพาะที่สำคัญมากก็คือพระชาติประวัติซึ่งมีว่าทรงศึกษาอักษรสมัยเบื้องต้นในสำนักจุดพระชนมายุ 8 พรรษาทรงศึกษาภาษาขอมและภาษาบาลีแปลธรรมปทัฏฐกาถาก็ธรรมปทัฏฐกาถาสมัยนั้นเป็นภาษามคธบาลีใช้ตัวหนังสือขอมจานในใบลานเช่นนี้จึงทรงเรียนหนังสือขอมเพื่ออ่านออกและเรียนแปลภาษามคธบาลีออกเป็นภาษาไทยที่ใช้ว่าศึกษาภาษาขอมนั้นจึงใช้ผิดความรู้ก็ภาษานั้นแปลว่าคำพูดซึ่งไม่ทรงเรียนคำพูดหรือภาษาขอมคือเขมรที่ใช้อย่างนั้นจึงเท่ากับว่าไม่ทรงรู้หนังสือขอมเรียนรู้คำพูดภาษาขอมและสำนักราชวิทยาลัยอันเป็นภาคหนึ่งของสถาบันซึ่งเป็นแบบแผนอยู่แล้วทั้งผู้ทำก็มีอักษรผอพึ่งสอศาลาจุดแจ้งชัดแล้วจึงควรเป็นที่เชื่อถือได้ทุกระดับและคงทนต่อการพิเคราะห์กับทั้งเป็นหลักวิชาการได้ด้วยและก็เพราะเป็นเช่นนี้เพื่อตรงความถูกต้องจึงต้องกระทำให้เห็นชัดความเช่นคำกล่าวว่านะโมเป็นคำภาษามคธได้กระทำเป็นคำพูดภาษาไทยใช้ตัวหนังสือไทยว่าขอนอบน้อมพระองค์พระผู้มีพระภาค
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะโมเป็นคำพูดภาษามคธแต่ใช้ตัวหนังสือไทยว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเป็นคำพูดภาษามคธแต่ใช้ตัวหนังสือขอมว่าก็เป็นอักษรภาษาขอมนะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะและนะโมคำพูดภาษามคธแต่ใช้ตัวหนังสือเทวนาครีว่าก็เป็นตัวหนังสือเทวนาครีนะฮะซึ่งท่านได้นำมาเขียนไว้และนะโมคำพูดภาษามคธแต่ใช้ตัวสืออัลฟาเบตซึ่งเป็นตัวสือโรมัน C อ่านเป็นจอ M อ่านเป็นงอถ้าเป็นตัวสืออังกฤษ C อ่านเป็นกอเป็นคออ่านเป็นขอและอ่านเป็นซอส่วน G ในที่นี้อ่านเป็นคะกะคะออกเสียงตามนิยมแบบภาษามคธไทยไทยเก่าก่อนออกเป็นคะใช้ตัวสืออังกฤษว่านะโมตัสสะบะกะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเท่านี้ซึ่งอาจเพียงพอเป็นแบบให้เห็นคำพูดที่ใช้ว่าภาษาและตัวหนังสือที่ใช้ว่าอักษรเมื่อรู้แล้วจะได้ใช้ถูกว่าทรงศึกษาหนังสือขอมที่ไทยใช้เขียนจารึกพระไตรปิฎกและศรัทธาวิเศษต่างๆซึ่งไม่ใช่ภาษาขอมที่ต้องกล่าวยืดยาวอย่างนี้เพื่อเป็นหลักฐานการศึกษาของพระองค์จะได้ไม่ผิดความไปตามที่ทำขึ้นนั้นและยังมีอยู่อีกเช่นคำพูดภาษาไทยที่มีปรากฏอยู่ในไทยว่าบางกอกนี้เป็นคำพูดภาษาไทยและใช้ตัวหนังสือไทยด้วยถ้าใช้ตัวหนังสืออังกฤษก็เห็นอย่างนี้แบงคอกซึ่งเป็นถิ่นที่มีชื่อก่อนจะเป็นกรุงเทพควรจะอ่านเป็นคำพูดไทยว่าบางกอกและยังมีไทยนักอ่านข่าวประจำวันก็ยังอ่านและกล่าวตัวหนังสือเป็นอักขระวิบัติบ่อยๆจึงขอกล่าวไว้เพื่อความคงที่ของแบบระบบหนังสือไทยตามที่ท่านผู้รู้ไทยได้แต่งตั้งบัญญัติไว้เป็นที่แน่นอนแล้วอย่างคำตัวสืออังกฤษที่ไทยนำมาใช้เป็นชื่อและเป็นคำพูดสำนวนใหม่ว่า World Club Night Club เห็นทำเป็นตัวสือไทยว่า World Club Night Club เมื่อก่อนอ่านตามตัวสือไทยอย่างนั้นบัดนี้มีมากอ่านว่า World Club Night Club ทำไมอ่านตัวคอเป็นขอตัวซีนี้อ่านเป็นตัวกอขอคอจอซอก็ได้ของไทยมีใช้ตามเสียงก็ใช้กันได้และอ่านได้ถูกตามเสียงพูดด้วยอีกคำหนึ่งเป็นชื่อที่เป็นภาษาหนังสืออังกฤษว่านิวยอร์กเห็นหนังสือไทยว่านิวยอร์กบัดนี้อ่านกันเสมอว่านิวยอร์กเวลาเขียนหรือพิมพ์ก็ใส่หอนำกดเสียงลงไปเท่านั้นเองยิ่งสมัยที่นิยมทิ้งไทยโดยเฉพาะตัดตัวสือไทยครั้งแรกก็ตัดตัวขอขวดคอคนก่อนปีพระพุทธศักราช 2470 ต่อมาประมาณปีพระพุทธศักราช 2484 ได้ตัดตัวคอระฆังยอหญิงชอเชอดอชดาตอประตักถอฐานทอพุนโททอผู้เท่านอเนนสอศาลาสอฤษีรอจุราออกทิ้งใช้อยู่ได้ไม่เกิน10 ปี
พระพุทธศักราช 2493 ได้ใช้ตามเดิมและพิมพ์พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเป็นหลักฐานต่อมาประมาณปีพระพุทธศักราช 2503 มีการปรับปรุงแบบเรียนใหม่ยกเลิกแบบไทยใช้แบบอังกฤษซึ่งชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Basic อันแปลว่าตัวฐานเดิมซึ่งหนังสือภาษาอังกฤษนั้นใช้อ่านตามภาษาคือคำกล่าวไม่ใช่อ่านตามระบบให้อ่านตามหลักพยัญชนะและสระเช่น G-O อ่านว่า Go T-O อ่านว่า To M-I-D-O อ่านว่ามิโด M-I-L-O อ่านว่าไมโลชะนี้ระบบเบสิกซึ่งอ่านหนังสือไปตามภาษาส่วนระบบแบบไทยซึ่งตั้งตัวเมืองและตั้งตัวบ้านตัวเมืองก็คือพยัญชนะและตัวบ้านก็คือสระกับทั้งไม้ให้อ่านไปตามตัวหนังสือที่ปรากฏเป็นเสียงในภาษาไทยจึงไปกันไม่ได้แต่บังคับให้ใช้ให้ได้ครั้นครูเก่าๆอธิบายก็ไม่ยอมฟังถ้าฝืนสอนก็หาว่าขัดขืนไม่ทันการสมัยก็ปลดออกครูที่เข้าไปสอนตามแบบใหม่นักเรียนก็เขียนได้แต่อ่านไม่ถูกครูก็ต้องนำไปสอนกันตามโคนต้นไม้นอกโรงเรียนก็คือสอนแบบไทยเดิมนั่นเองจึงอยู่ได้ให้ความรู้อ่านหนังสือได้แบบเบสิกนั้นก็ได้ยกเลิกเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำหรืออักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำเช่นขอไข่แม่กลว่าขนคนค้นก็ให้อ่านเทียบกันคือตัวคอคนค้นค้นแต่เด็กอ่านว่าคนคนค้นจึงต้องบอกอักษรสูงอักษรต่ำนี่แหละจึงต้องพาไปสอนนอกโรงเรียนเมื่อถึงตัวอักษรกลางก็เช่นเดียวกันคือตัวกอไก่กลกลก้นก้นกลพอถึงก้นกลครูก็ต้องสอนเป็นอักษรกลางเป็นพิเศษและต้องแอบสอนจนกระทั่งเวลานี้นักเรียนจึงเขียนหนังสือได้แต่มักอ่านไม่ถูกเหลือบดูเวลาหมดเกินไปนิดหนึ่งท่านผู้ฟังก็คงจะไม่สรุปอะไรนะฮะคงจะต้องยุติการดำเนินรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนท่านสาธุชนพบกับรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตาร
นำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามสถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคืนนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุทรงท่านหนุนไว้ให้คุณมาสานสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมมาเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณ ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรม
เน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจ เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงา ฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกล สื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจ สื่อไปถึงสวงใน เข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริง ฟังสาระธรรมะบันเทิง รื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงา ฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกล สื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจ สื่อไปถึงสวงใน เข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริง ฟังสาระธรรมะบันเทิง รื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ พระเจ้ามูสาขอว่ามือไหว้เจ้าพี่นายน้องที่เคารพทุกท่านครับสาระธรรมการเมืองครับปิกมาปะกับเจ้าพี่นายน้องเฮาแล้วนะครับอยู่อูจากันที่นี้ด้วยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองของเฮานะครับวันนี้ขอปิกมาอูจากันกับปู่101ครับทำข่าวที่ป่อมหาบุญคิดวัชรศาสตร์ของธาราทองการพิมพ์ครับได้เรียบเรียงเอาไว้ผมเอาเนื้อหาสาระที่มีอยู่ในธรรมเนี่ยนะครับมาเล่ามาอูมาจ๋าให้กับเจ้าพี่นายน้องของเราได้ฟังกันนะครับเนาะฟังกันไปแล้วอ๋อเป็นดีดูนะ101นะครับเนาะตายไปหมดไปเสี่ยงแล้วครับประเด็นนี้นะโอ้เป็นประเด็นนี้เป็นตุกกับปฤาษีกันนะครับเนาะโอ้เป็นให้เป็นห้องไปละนะครับแล้วจะน่าจะใดดีนี่หายนะอ่อนหมูนี่นอนตายกันบลึบทึบถือจะเอาไปฟังกันที่ไหนนี่หายนะก็เตี้ยวพอกะนะโอ้จะเอาไปฝังไก่เนอแต่เนาะก็เป็นห่วงเป็นหาแถ
ถ้าเมื่อค่ำเมื่อคืนมันมีหมามีอย่างมาขุดเอาไปมันก็แต่หน่อยนะก็ด้วยความฮักครับขนาดว่าตายไปแล้วนะครับพ่อฤาษีพอเอ็ดทองอ่อนหมู่นี้นะครับเนาะพ่อฤาษีก็เลยว่าให้บ่เอาฝังไก่แล้วเฮ้ยนะเอาฝังเนี่ยเอาแวดตำตูบตำศาลาที่อยู่เนี่ยพ่อฤาษีก็เลยเสาะหาไม้นะครับเนาะเอามาขุดกันนะครับขุดแปลงเป็นขุมดูนะครับเนาะทีนี้จะเอามาฝังกองด้วยกันตึงหมดเนอะก็บ่ม่วนอกบ่ม่วนใจธรรมะนะครับเนาะกลัวผีมันถ้าจะเคี้ยวหัวกันนะก็เลยขุดเป็นขุมไปครับนะขุมนี้เอาอันนี้เข้าใส่ขุมนี้เอาบาตัวนี้เข้าใส่ขุมนี้เอาบาตัวนี้เข้าใส่นะขุดแวดตูบของตัวเก่านะครับเนาะได้100 หลุมพอดีนะครับเนาะก็แวดซ้อนกันไปซ้อนกันมาอยู่ขนาดนั้นนะครับเรือแถมคนหนึ่งเปิ้นว่าอันนี้เป็นคนสุดซอยเปิ้นแล้วว่านั้นนะเป็นไม่ยิงตัวพ่อฤาษีจะเอาไปฝังไว้ตั้งนอกมันก็ไก่ตาลำไปธรรมะนะก็เลยปึ๊ดคันไดของตัวเก่าขึ้นกันนะครับขุดตัดที่คันไดหั่นนะปืนคันไดหั่นนะแล้วก็เอาซากสังขารของหาอ่อนเนี่ยนะครับเนาะฝังไว้ตะท่านลูกนะครับโอ้ตึงบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจไปตัวนะครับเนาะฝังมดเสร็จเรียบร้อยแล้วปดโถ101กันนะครับเนาะปดโถโอ้บ่เจย่อยๆรู้นะครับเนาะปิกขึ้นมาบนศาลาของตัวเก่ากันนะครับเนาะโอ้พระฤาษีก็มานั่งสวดยูโกห้องของตัวเก่าไปเรื่องของสังขารทั้งหลายมันเป็นอย่างรุ่นนี่หายนะการจนว่าพอดึกพอดื่นแล้วพอฤาษีก็เข้ารับเข้านอนกันนะครับเนาะลับไปพอลับไปแล้วเนี่ยนะครับเนาะมอกสักตี 2เนี่ยก็หาลมว่ะเสียงลมอย่างมาปัดแตะปัดว่านี่หาดังต่ำแวดต่ำศาลาของตัวเก่านี่นะกูเตื้อมันก็บ่มีนะเสียงดังอย่างไหนนะมาวันนี้ลมอย่างมาเสียงดังอย่างปะล่ำปะเหลือนี่หายนะก็กึดในใจของตัวเก่าวันผู้ขวัญเตอะก่อยไปก่อยสักกรรมมันจะเป็นอันอย่างนี่หายนะลูกเจ้ามาปอฤาษีก็เลยออกจากศาลาของตัวเก่ามาพอกะโอ้ตั้งที่ฝังหาอ่อนไว้แต่ว่านี่ตึงมดนั่นน่ะมันกลายเป็นต้นดอกไปตึงมดเฮ้ยอันนั่นก็ต้นดอกแก้วอันนั่นก็ต้นดอกกาวโอ้แวดตำศาลานั้นแม่นมดว่านะหาอ่อนตึงมดนี่ตายไปแล้วบ่ฮู้นะมันไปกลายเป็นดอกได้จะได้ก็บ่ฮู้นะประเด็นนี้นั่นเนี่ยก็เป็นต้นดอกไปหมดพ่อฤาษีก็มาสลั่งสังกาแต่ว่าเหมือนกันเนาะมันเป็นไปได้จะใดนี่หายนะมันเป็นไปแล้วนะพ่อฤาษีเตียวเอวไปเอวมาตามหันก็เนาะดอกหมูนี่ก็หอมดีแต่นะดมกินดอกหมูนั้นไปตัวนะครับเนาะเปิ้นว่าเหมือนกับดอกไม้ติบจากบนสวรรค์ว่านะม่วนงานกับของพ่อฤาษีไปนะครับเนาะอยู่พอไปพอมาแล้วก็ไปเสาะหาหน่วยไม้หัวมันมากินเหียนะก็อยู่นะครับเนาะปอฤาษีครับก็นั่งพอต้นดอกหมูนี่ไปเหียวันไปนะครับน้ำบ่มีเอาน้ำมาหดนะก็อยู่ของตัวเก่าไปกันนะครับเนาะเปิ้นว่ามีอยู่วันหนึ่งมันมีค่าเก่าคนใจเก่าในวังนะครับเนาะมันออกมาอยู่ข้างนอกละแล้วมันก็จังไปเสาะหาล่าสัตว์เอาทั้งหลายเนี่ยนะครับไปเสาะว่าหากินของมันไปนะมีอยู่วันหนึ่งมันพดไปหาที่อยู่ของพ่อฤาษีนี่นะมันหลงแพะหลงปลาเข้าไปหาที่อยู่ของพ่อฤาษีก็ไปหั่นใส่ดอกทั้งหลายหมูเนี่ยกะอันอย่างมาดอกอย่างมาเหมาะแตะเหมาะว่าตึงดอกแก้วดอกกาวพอหันน้อมมีตึงดอกขาวดอกแดงปะเลอะขี้เต๋ออีน่ะมันก็มาแย้งกวยหน่อยนะดอกหมูนี่แต่นะเป็นดีใครได้เฮ้ยนะขนาดเฮาอยู่ตังเพนะมันหอมมันยังพดมาเผียวที่เฮาพี่นะได้เอาไปไว้ที่บ้านเอาไปดมกวยปะโรมันจะเสี่ยงยังไงนะก็กึดในใจของตัวเก่าลูกนะครับเนาะถ้ากึดในใจของตัวเก่าจะเตียวเข้าไปเอาเนื้อนะครับเนาะก็มันอยู่แวดศาลาฮั่นลูกศาลาฮั่นจะมีคนอยู่ลูกค้านี่หายนะถ้าพ่อฤาษีอยู่นี่นะถ้าพ่อฤาษีหูว่าเฮามาเด็ดดอกเปิ้นนี่บัดได้ลูกนี่นะ
ก็อันอยู่ตั้งนอกแย้งก้อยก่อนลูกนะครับมันดอกนี่มันมีเจ้าของกะบ่มีเจ้าของกะไอ้นะโอ้กำกึดของอันปู่นี่นะครับเนาะที่มันกึดว่าจะไปเด็ดเอาดอกนี่นะครับเนาะอันดอกตั้งหลายหมู่นี้มันหั่นใส่ลูกนะครับอันดอกเปล่านะครับมันมาหั่นใส่มันหันมีคนมาแล้วเนี่ยนะมันปู่นี่จะมาเด็ดเอาดอกลูกนี่นะโอ้ก็เอิ้นบอกกันกะเอิ้นบอกคือกันเนาะนะครับอันเป็นกำคนเนี่ยนะโอ้หมู่พี่น้องทั้งหลายเฮ้ยประเดี๋ยวนี้จะมีคนมาจะมาเด็ดเอาหมู่เฮาไปแล้วนะอีน่ะก็มาเอิ้นใส่กันแหละนะครับดอกเอิ้นใส่กันพอดอกเอิ้นใส่กันแล้วเนี่ยนะครับเนาะปู่เฒ่าคนนี้ได้ยินใส่กะเฮ้ยมันเป็นจะได้นี่ฮะนะอันดอกอันยังมาอู้ได้วะใหญ่มาจนปานนี้เฮาก็ยังบ่เคยหั่นสักเตื้อไหนน่ะหอมก็หอมแต่มันอู้ได้เฮ้ยน่ะพอกึดใจมันเป็นเรื่องที่มันนั้นโมบ่จับลายแล้วลูกนี่น่ะโหผีหลอกเฮาเฮละกานี่หายนะก็กึดในใจของตัวเก่านอนนะครับเนาะอันที่ว่าจะไปเปียเอาโอ้บ่เอาแล้วนะครับวายหลังได้ก็ปึกบ้านนะครับเนาะมันโอ้มันผีลูกนะครับเนาะใครจะไปอยู่ได้จะใดนี่น่ะก็ฝั่งปิกมาบ้านกะปิกมาบ้านแล้วเนี่ยนะครับเนาะในใจเนี่ยนะครับว่าจะเอาเรื่องหมู่เนี่ยไปบอกคือกับเจ้าป่อพญาสักกะมะต้นไม้อู้ได้วะแล้วก็อันดอกของมันก็หอมหอมอีน่ะจะไปบอกคือป่อพญาเพื่อว่าป่อพญาเปิ้นไปเอาเปิ้นใครได้เปิ้นไปเอาโอ้เฮาเป็นคนไปบอกนี่เปิ้นก็จะมาฮื้อทรัพย์สินเงินคำกับเฮาก็สบายแล้วกำนี้น่ะคือใจอันแล้วออกจากบ้านก็ฟังเข้าไปในวังกันนะครับเนาะจะไปบอกคือจับเจ้าป่อพญาหรอกไปแผ่วมันเป็นยามแล้งเจ้าป่อพญาเปิ้นกำลังนอนเดียดอยู่นะครับเนาะนอนรับครับเจ้าป่อพญาน่ะยังบ่ตื่นเด้อนะครับอันรับอันนี้มันรับเมื่อแลงนะครับเนาะยังบ่ตื่นเด้ออันปอเท่านี้ไปแผ่วเนี่ยนะครับเนาะก็ซ้ำไปจับใส่อันแม่พญาหลวงกะแม่พญาหลวงหันใส่ถามจะไปที่ไหนอันยังใดกันนี่หายนะปู่นี่ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังกับโอ้ข้าไปหันดอกไม้ปุ่นมาไหนนะต้นมันเหมาะเบยมาบอดอู้ได้ตัวว่าอีนะอันที่อยู่ของปู่ฤาษีปุ่นไหนนะ101ต้นก็ไหนนะโอ้แม่พญาหลวงพอได้ยินใส่อันแต่อันน่ะโหอันเฮาอ่อนหมู่นั้นน่ะเฮาฮื้อยาปิดมันไปโหลใจเขาเอาของกินใส่ยาปิดอ่ะเอาไปฮื้อมันกินนะมันตายไปแล้วลูกมันถ้าจะมาเกิดเป็นต้นไม้นี่แถมมันรู้นี่หานี้นะโอ้ถ้ามันพดไปตั้งหน้าอู้ต้นไม้อู้ได้ถ้ามันพดไปตั้งหน้าตั้งตาบ่ไหวเห็นละกะนี่หาอีน่ะเกิดมันมีคนไปปะเข้าใส่ป่อปัญญาไปฮู้เรื่องฮู้ราวคอเฮาปุดตู้อีน่ะกึดใจของตัวเก่าได้อย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็อันบอกคือกับป่อเท่ากับไปเตอะปิกบ้านเตอะป่อพญาตื่นเฮาจะบอกคือป่อพญาคนเดียวนี่นะอันนั้นก็ฝั่งปิกบ้านของตัวเก่าไปพออันนั้นปิกบ้านไปแล้วแม่พญาก็ห้องหมู่ทหารกันนะครับเนาะทหารที่อันเคยอยู่ที่กินกับตัวเก่าเนี่ยนะสู่เขาทั้งหลายมานี่ประเดี๋ยวนี่นะปู่เท่านั้นมันว่าปุ้นที่อยู่ของพ่อฤาษีปุ้นไหนมันมีอันต้นดอกต้นไม้เกิดขึ้นที่หันไหนนะแล้วมันอู้ได้เฮ้ยนะไปเนอะสู่เขาทั้งหลายไปขุดเอาต้นไม้ต้นดอกหมู่นั้นนะเอาไปจ่งน้ำเอาไปเผาให้มันมดมันเสี่ยงเหี่ยต้นไม้อู้ได้วะคึดบ้านคึดเมืองด้วยนะโอ้มันจะเป็นกาลกิณีเมืองนะสู่เขาทั้งหลายเฮ้ยนะก็หมู่นั้นก็พอได้ยินใส่กรรมแม่พญาว่ามาอย่างอี้เนี่ยนะครับเนาะโอ้ก็บอกว่าจะได้แหละนะครับเนาะเจ้าใจนายจำลูกนะก็ปากันไปกับเปิ้นบอกขึ้นไปขุดลูกตึงขบกตึงเสียมเกียมกันไปเสร็จเรียบร้อยครับนะก็ไปปุ้นกับที่อยู่ของพ่อฤาษีปุ้นนะโอ้ไปเผียวพ่อฤาษียังอยู่ที่ศาลาอยู่ลูกเฮาทั้งหลายจะไปเข้าไปหาอีบัดได้ไหนนะพ่อฤาษีมาหูว่าหมู่เฮาจะมาขุดต้นไม้ต้นดอกของเปิ้นนี่โอ้บัดได้ละอีนะเปิ้นถึงบ่ฮู้ขุดได้นะถ้าเปิ้นอันเฮาจะมายับจะมาอย่างคือเปิ้นเดี๋ยวเปิ้นมาแจ้งหัวเฮาอีใดกำแจ้งของตนบุญอย่าตนมีศีลอย่าโอ้มันปิดลู่อีนะหมู่นี้ก็ดากท่าพอกันนะครับเนาะท่าพอจนว่าพ่อฤาษีเนี่ยนะครับเนาะอัน
เตียวออกจากศาลาของตัวเก่าเพื่อว่าจะไปเสาะหาหน่วยไม้หัวมันแต่อันนั้นนะครับเนาะหมู่นี้ก็ปอฤาษีว้ายหลังไปได้สักกรรมก็ป้ากันไปกันนะครับเนาะเข้ามาตัดติใกล้ที่อยู่ของปอฤาษีหลุดต้นไม้หั่นก็มีหั่นต้นไม้นี่ก็มีนี่ดอกนั้นก็มีดอกกาวก็มีดอกแก้วก็มีเปิ้นสั่งมาให้เฮาขุดหลงก็จะปากันขุดเอาต้นดอกทั้งหลายเหล่านี้กันนะครับเนาะเดี๋ยวก่อนย้างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนดีกว่านะครับเนาะกันเดี๋ยวเราก็ปิกมาฟังกันต่อกันแล้วกันนะครับเนาะขุดได้ก็ว่าบ่ได้ฟังเพลงก่อนครับเชิญเลยครับเอาเป็นว่าหมู่บ้านเฮาชอบเอาเป็นว่าจะอู้จะจ๋าเอาเป็นว่าเธอเฮาบ่สนบอกความเห็นออกความคิดกับไผสักคนก็อยากไปยุ่งไปสนข้าเอาคนคงบ่เป็นอย่างไอ้ปานบ่ไปประชุมตัวเปิ่นกาขี้คร้านเฮ้ยโอ้วันนี้เปิ่นมีเรื่องสำคัญนะบ่ไปออกกำกือตัวเปิ่นกาเอาเป็นว่าเธออย่างใดก็ได้นะอ้ายนะเอาเป็นว่าหมู่บ้านเฮาชอบเอาเป็นว่าพอผลออกมาจิตใจข้าก็ยอมรับฟังทำอย่างนี้ได้จะได้น่าเกลียดน่าจังคนอื่นยังบ่เป็นยังขลึงตึงตังมาลงที่เฮาเปิ้นประชุมว่าอย่างใดพ้องหวยน้อยแต่คืนเนี่ยอ๋อเปิ้นตกกันว่าจะเอาเสาวิหารต้น1 ต่อ 10หลังคาสำหรับไอ้ปันคนเดียวเนี่ยเปิ้นฮื้อต้น1โหก็เล่ายังบักแก้ตัวเตนอ้ายล่ะโอ้ก็ไอ้ปันของบอกเฮาว่าเอาเปิ้นว่าหรอเอาเป็นว่าเอาเตนาอย่างใดก็จ้างข้าบ่ยังยอมรับฟังได้กูเวลานิสัยคนไทยบ่ชอบกึดเสียเวลาจะเอาอย่างใดว่ามาเอาเตนาตามใจมูสูตุ๊กปอตุ๊กบักกึดสีแกกาบ่ไปบ้านไปจองจะตายขับวัดนี่บ่ใจสู่เตอะตุ๊ป้อตัดหมดแล้วตังโลกก่อนบักกึดสีข้าก็จะขายนาแล้วตามใจสู่เตอะควายข้าก็จะขายตามใจสู่เตอะก่อนบักกึดบักชิกแต่ข้าก็จะเอาผัวใหม่แล้วเนอะโหแม่มึงใจเย็นๆออกว่าชาลาไปเจ้านี่ตุ๊ป้อก็จะชิกไปจัดการรอตุ๊ป้อก่อนเอาเป็นว่าละอ่อนคนเฒ่าก็เอาเป็นว่าบ่มีปัญหาบ่อู้จาให้ลำคาญเอาไปเอามาถ้าเปิ้นอู้ก็ถูกใจสูจะต้องเดือดร้อนหัวสูเวลาเปิ้นอู้จะได้บ่ฟังนะครับเนาะเอาฟังเพลงกันแล้วปิกมาอู้จากันต่อครับสารธรรมกำเมืองผมวิโรจน์อินทนนท์กำลังอู้จากับเจ้าปี่นายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้กันอยู่นะครับ FM 104.50 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับร่วมเดือนครับสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดหนองกายตำบลสันปัญญางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดเสียงนี้ไปตั้งสถานีวิทยุเครือข่ายกัลยาณธรรมหลายๆสถานีด้วยกันนะครับขอบคุณสถานีวิทยุกู้สถานีครับที่ได้เอื้อเฟื้อให้รายการสาระธรรมกำเมืองออกอากาศให้กับเจ้าพี่นายน้องของเราได้ฟังกันนะครับปิกมาอู้จากันต่อครับประเดี๋ยวนี้นะครับ
กำตึงขบกตึงเสียมลูกนะครับปอฤาษีไว้หลังกันไปกับฟังปากันเข้าไปกันนะครับเนาะคนนั้นขุดต้นนั้นคนนั้นขุดต้นนี้ครับตึงขุดตึงจักลูกนะครับเนาะขุดมาแล้วก็จักเอาออกมาแหละนะครับอันนั้นอันต้นกวาวนะครับเนาะอันนั้นต้นดอกแก้วนะครับจากออกมาแล้วก็เอามากองกันท่านกันนะครับเนาะบ่มีอันหยังเฮ้ยบ่ให้บ่ฮ้องอย่างสักแอะเฮ้ยนะก็อันมันไปตันให้ตันห้องจะได้เนี่ยนะตึงขบกตึงเสียมนะครับเนาะพอจักกันออกมากองกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็ปากันลากกันนะครับลากเอาเค็ดดอกทั้งหลายเราเนี่ยนะครับไปปุ้นลูกนะครับหิมน้ำใหญ่ปุ้นลูกอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปากันเอาไม้ตึงมดเนี่ยนะครับเนาะตึงดอกแก้วดอกกาวนี่นะโจ้งลงน้ำลูกนะครับน้ำไหลแห้งล่มมานะครับก็ปัดเอาตึงดอกแก้วดอกกาวเนี่ยครับเนาะปัดเอาไปเหี่ยมดเหี่ยเสี่ยงไปแล้วนะครับเนาะโดนน้ำปัดไหลไปเห็นแล้วหมู่นี้เพราะว่าน้ำปัดไหลไปแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็ฟังปิกบ้านปิกจองกะโอ้อยู่เมินบ่ได้เดี๋ยวพ่อฤาษีมาหันใส่ลูกนะครับเนาะปิกบ้านปิกจองก็ไปเล่าให้แม่ปัญญาฟังกะแม่ปัญญาได้ยินกรรมแล้วสู่เขาดักไว้เน้ออันเรื่องตีเนี่ยไว้ตึงวันนี้ตึงมดตึงมวลจะไปเล่าของไผฟังจะไปบอกของไผฟังบัดได้ไหนน่ะว่าแล้วแม่ปัญญาก็สั่งให้คนเอาสตุ้งสตังกันนะครับเนาะมาฮื้อกับหมู่ที่ไปเนี่ยการหมู่นี้นะได้สตังแล้วปิกบ้านปิกจองกันไปแล้วจำไว้เน้อจะไปอู้ไผฟังนะอีน่ะทีนี้อันมาอู้ถึงพ่อฤาษีกันนะครับเนาะพ่อฤาษีโลนะไปเสาะหาหน่วยไม้หัวมันพอว่าตกยามค่ำยามแรงมาแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็เข้ามาสู่ศาลาของตัวเก่ากะปิกเข้ามากูเตือถ้าเฮาปิกเข้ามานี่นะใกล้จะเผียวศาลานี่นะโอ้มันตึงหอมตึงตำมูนี่นะอีนะอันดอกทั้งหลายนี่นะวันนี้อันยังมาดับปิ้งเย็นไวหมดเฮ้ยอีนะบ่มีกินก็บ่มีเสียงก็บ่มีนะมันเป็นจะได้หายนะเตียวเข้าสู่ศาลาของตัวเก่าไปโอ้บ่มีละอันดอกของเฮาเสียงไปเหี่ยตึงมดตึงมวนไผ่มาเนี่ยอย่างอันยังได้กันนี่หายนะพอยไปพอไปก้อยก็หันกะหอยขบกหอยเสียมเลยนะครับต้นดอกบ่เหลือสักต้น101ต้นเสียงหมดลูกนะครับเนาะโอ้ปฤาษีครับนะก็สวะหน่วยไม้หัวมันละไว้หั่นกันนะครับเนาะอื่นขึ้นอื่นล่องแล่นนะครับพอตั้งซ้ายเหลียวตั้งขวานะครับแยงไปแยงมาเขาเอามาขวางตัดนี่เอามากองตัดนี่กันนี่หายนะก็บ่มีพอห้วยนี่เป็นห้วยลากลูกก็โตยห้วยลากนั้นไปจนพดไปเผียวอันน้ำใหญ่พุ่นน่ะพอพดไปเผียวน้ำใหญ่ตัวเก้าก็ไปไล่ตีแยงก้อยกะมันมีตั้งใดหาเขาไทยเอาไปลอยน้ำมันค้างอยู่โคตั้งใดค้างแง่งตั้งใดนะก็ไปตีไปแยงพอแล้วนะครับเนาะพอไปตึงมดตึงมวลก็บ่ปะโลนะครับโอ้แต่เนาะไผอันยังไม่ปะล้ำปะเลือนี่หายน่ะลูกเฮาอยู่มาก็บ่ได้ไปอย่างอันยังฮื้อไผรู้เขาอันยังมันยะฮื้อเปิ้นอย่างปะล้ำปะเลือนี่หายน่ะก็ปฤาษีนะครับเนาะโตตึงม่วนอกม่วนใจละนะครับก็ปิกเข้ามาที่อันศาลาของตัวเก่ามาแล้วก็มานั่งกรรมฐานกันนะครับเนาะนั่งกรรมฐานกึดใจพิจารณาไปสังขารธรรมทั้งหลายมันเป็นอย่างอี้รู้นี่หายน่ะเกิดมาอาฆาตพยาบาทจองเวรคนเฮามันมีเวรมีกรรมเป็นของตัวเก่าอย่างอี้กันนี่หายน่ะก็พิจารณาไปนะครับเนาะอันกันเนี่ยคือความโศกเศร้าเสียใจที่มันอยู่ในอกในใจของตัวเก่าเนี่ยนะครับก็ค่อยๆหายไปกันนะครับพ่อฤาษีก็อยู่ของพ่อฤาษีไปประเดี๋ยวนี้นะครับเนาะอันไม้อกเบาอกเบาใจมาพ่องละนะครับทีนี้อันก็มาเหลือกับอันหมู่ต้นดอกตั้งหลายหมู่นี้กะโดนน้ำปัดไปติ๊กๆลูกนะครับปาดไปไหลไปโอ้มันถึงเอาไหนบ่ได้ไหนละนะครับเนาะบ่มีที่จังที่เปิ้งแล้วลูกนะครับเนาะเปิ้นว่าอันที่อันต้นดอกตั้งหลายมันโดนน้ำปัดไปนี่นะไปได้จัดไก่นะครับเนาะมันมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งมันอยู่เป็นเกาะดอนทรายว่าอันน่ะและที่เกาะดอนทรายเนี่ยนะมันก็มี2เท่าอยู่ด้วยกันท่านนะอันผัวกับเมียมาแปลงเฮือนอยู่ที่ท่านเปิ้นว่ามันถึงบ่ได้ปะไผที่ไหนละนะมาแปลงเฮือนอยู่อัน
บนเกาะไปนะครับเนาะเกาะดอนทรายอยู่กลางน้ำไปนะอันม่วนอกม่วนใจละไอ้นะก็เสาะว่าหากินของตัวเก่าไปตามมีตามได้นะไอ้นะโอ้ละมาวันนั้นครับนะกำลังปากันลงไปตักน้ำกะถึง2 เท่านี่นะก็มาหั่นใส่ไม้เนี่ยกะนะครับเนาะไม้ดอกเนี่ยนะครับโอ้ก็ยังมาพอเหมาะพองามแต่ว่าลอยน้ำกันมาอยู่ข้างในน่ะก็เลยปากันช่วยกันจักเข้ากะนะครับเนาะโอ้ดอกเจ็ดเหมาะเจ็ดงามลูกตึงดอกกาวตึงดอกแก้วไอ้น่ะก็ลากขึ้นน้ำมากันนะครับเนาะเสียงตึงหมดลูกนะครับ100 กับ1 อันนะครับลากกันขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ดอกมันยังใหม่อยู่ลูกจะเอามาละมาขว้างจะเอามาแปลงหลัวจะเอามาเผาไฟมันก็บ่ไหม้เหก้ามันยังเปียมันยังดิบอยู่ลูกเอาปลูกถ้าจะดีเฮ้ยแต่อีน่ะ2 เท่านี้อู้ด้วยกันลูกเอาปลูกถ้าจะดีก็เลยปากันเอาดอกหมูนี่ตึงหมดเนี่ยนะครับเนาะปลูกกะต้นนี้ปลูกนี่ต้นนี้ปลูกนี่ปดต่อ100 กับ1 ต้นนะครับเนาะถึง2 เท่าช่วยกันขุดช่วยกันปลูกเสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดกันนะครับโอ้พอเสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะครับเนาะตีแยงก้อยมันก็เหมาะก็งามนะน่ะถึงดอกเก่าดอกแก้วตั้งหลายหมู่นี้น่ะก็ปลูกไว้ใกล้เฮือนตัวเก่าน่ะกันนะครับเนาะทีนี้ก็อันตกยามค่ำยามแรงกินข้าวน้ำข้าวแรงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วถึง2 เท่าก็อยู่กันบนเฮือนนั่งอู้ด้วยกันพูดกะโอ้เป็นบุญของเฮาแต่หนอดได้ดอกไม้มาเอามาปลูกแวดตูเฮานี่นะน่ะทีนี้มาอู้ถึงดอกไม้กะนะครับเนาะถึงดอกแก้วดอกดอกกาวนั่นนะครับเนาะหมู่นั้นตึงมดตึงมวลเนี่ยนะครับหมู่นี้มันเป็นคนมาก่อนลูกนะครับเปิ้นเอามานะครับเอามาฝังไว้กลายเป็นต้นไม้ทีนี้พอว่าเปิ้นจักเปิ้นทกออกมาแล้วเนี่ยนะครับเนาะปล่อยลงมาเปิ้นเอามาปลูกใหม่นี่นะตกเมื่อค่ำเมื่อคืนมาต้นดอกหมู่นี้ตึงมดตึงมวลนี่นะครับกับกายเป็ดของตัวเก่าเป็นกุมารีว่าอันน่ะคือมาเป็นตึงหาอ่อนป้อใจเป็นตึงหาอ่อนไม่ยิงกะนะครับเนาะโอ้100 กับ 1 คนนะครับเนาะ101ก่อนดูประเดี๋ยวนี้ใหญ่มาเหมือนกับว่าคนอายุได้16 ปีหน้าตาดีกลมงามกุมารเจ้าตั้งหลายมี100 กับนางนอน้อยกุมารีล้อมกันมี101พอหรอนะครับเนาะอันนี้ตึงมดตึงมวลนี่นะครับเนาะประเดี๋ยวนี้ป้อใจมีอยู่100ว่าอันนะไม่ยิงมีอยู่1 คนนะได้100 กับ 1 คนนะประเดี๋ยวนี้นะครับเนาะโอ้นะครับประเดี๋ยวนี้ต้นดอกกลายเป็นคนไปเห็นแล้วนี่นะครับเนาะอดเอากันนะครับตั้งหิมบ้านของป่อเท่าแม่เท่าเนี่ยนะครับอู้จากันไปอู้จากันมาเฮาปากันไปไหวป่อเท่าแม่เท่าก็แล้วกันเตอะก็ปากันขึ้นเฮือนกันนะครับโอ้มันจะไปขึ้นหมดจะได้101ก็รู้นะครับตูบบ่ใช่ตูบใหญ่นะครับเนาะก็เอาคนเก่ากันนะครับเนาะเข้าไปหานะครับก็ไปไหวไปสาป้ออุ้ยแม่เท่ากะโอ้ป้ออุ้ยแม่อุ้ยเฮ้ยผมทั้งหลายรอดตายมาได้ก่อนย้อนก็ว่าป้ออุ้ยแม่อุ้ยได้ช่วยลากขึ้นมาจากน้ำเอามาปลูกมาฝังละไว้ที่เนี้ยน่ะโหจะไปว่าอย่างได้จะได้เอาต้นไม้มาปลูกต้นดอกมาปลูกลูกจะมาเป็นคนได้จะได้สู่เขาที่ไหนลูกยังได้กันมานี่ให้น่ะอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังกันนะครับเนาะว่าเป็นจะได้อย่างทั้งหลายนี่นะแล้วเป็นลูกไผที่ไหนยังได้น่ะอันนี้ก็ซ้ำบอกได้ธรรมะนะว่าเป็นลูกไผที่ไหนยังได้น่ะมันถึงบอกบ่ได้ครับประเดี๋ยวนี้นะน่ะเอาเตอะตั้งหน้าตั้งตาก้อยหูกันก็แล้วกันน่ะประเดี๋ยวนี้บอกบ่ได้ว่าเป็นลูกไผที่ไหนยังได้น่ะแต่ว่ารอดตายได้ประเดี๋ยวนี้นะก่อนย้อนกับว่าป้ออุ้ยแม่อุ้ยได้ช่วยลากผมเขาขึ้นมานั่นน่ะก็จะขอเปิ้งป้าอาศัยอยู่กับป้ออุ้ยแม่อุ้ยไปที่เนี้ยเน้อน่ะแล้วก็จะช่วยเนี่ยการฮือกับอีป่ออีแม่กูสิ่งกูกูอย่างเข้าน้ำโภชนาหารอันอย่างตั้งหลายโอ้บัดท่ากัวบัดท่าเนี่ยหมู่ผมเขาทั้งหลายนี่นะข้าเจ้าทั้งหลายจะปากันช่วยเสาะจะช่วยหาเอามาเลี้ยงทรายแตนคุณที่ป่ออุ้ยแม่อุ้ยได้ช่วยฮือได้ปนจากต่างตายว่าอันน่ะ2 เท่าได้ยินกรรมอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะบ่มีลูกบ่มีหลานดูนะครับพอจะได้หลานมาสักเตื้อหนึ่งจะได้ลูกมาสักเตื้อหนึ่งประเดี๋ยวนี้101นะครับเนาะโอ้เราจะเอาเข้าที่ไหนมาเลี้ยงเขาปลาล้ำปลาเหลือนี่ให้นะ
ก็มัน16แล้วลูกนะครับมันก็ตึงบอกลูกบัดถ้ามาอันตุกอกตุกใจอย่างอ่ะจะไปเสาะว่าหากินมาเลี้ยงพ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็แล้วกันนะน่ะเอาเตอะเฮ้ยลูกเฮ้ยจะช่วยกันช่วยกันก็ช่วยกันอยู่นี่ก็อยู่นี่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็ตึงว่าอย่างไงน่ะอยู่ด้วยกันฮักกันมันอันฮักกันเด้อน่ะอยู่ด้วยกันดีๆก็ปากันอยู่โดยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยกันนะครับเนาะโอ้ประเดี๋ยวนี้ได้ละนะครับเนาะ101ครับมาเป็นลูกเป็นหลานกันนะครับทีนี้ก็อัน100กับ1คนอยู่กับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่หั่นแล้วเนี่ยนะครับเปิ้นว่าอันวันหนึ่งที่นั่งของพญาอินทร์ครับบนสวงสวรรค์จันทร์ฟ้าพุ่นน่ะอันหินปันดุกัมพลศิลาบาทของอันพญาอินทร์ครับก็มาฮ้อนนะครับมาฮ้อนมาแข็งลูกพญาอินทร์ก็มาแล้วว่าไผที่ไหนจะมาเนี่ยคือเฮาได้ย้ายจากที่ธรรมกานี่หายน่ะก็ส่องตาติบของตัวเก่ามายังโลกมนุษย์กะเป็นเรื่องแถมแล้วประเดี๋ยวนี้นะหมู่หาอ่อนทั้งหลายหมู่นั้นน่ะอันหมู่ปู่101น่ะกะที่เฮาฮื้อวิจุกรรมเอาลงไปน่ะประเดี๋ยวนี้มาเป็นหาอ่อนอยู่กันกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ในแพะในอยู่ในอันเกาะดอนทรายพุ่นน่ะถ้าเฮาไปช่วยไว้นี่บ่ได้ละเด้อประเดี๋ยวนี้นะน่ะกึดใจอันแล้วพญาอินทร์ก็ลงจากสวรรค์จันทร์ฟ้าพุ่นลงมากันนะครับเนาะอันเปียเอาของติบของตัวเก่าลงมาตัวลูกนะครับเนาะอันแอปติบนะครับก็มีอันที่ใส่สตังค์นะครับเนาะเป็นแอปนี่นะครับเนาะเปียมาตัวลูกนะครับแล้วก็อันลงมาถึงโลกมนุษย์เมืองคนแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็มาแถลงเป็ดของตัวเก่าเป็นคนเท่ากับตกมาเมื่อเจ้ามาพอดีลูกนะครับเนาะอุ้มเอาไก่ตัวดีนะครับก็อันเปิ้นว่าไก่ตัวนี้คนงามว่าอันนั้นนะครับก็เตียวไปปุ้นกะนะครับไปหาที่อยู่ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปุ้นน่ะนะครับเนาะพ่อเฒ่าแม่เฒ่ารับยังบ่ตื่นเตื้อเฮาอ่อนตั้งหลายหมู่นั้นตื่นแล้วช่วยกันอันโบะหลัวนึงเข้าเป่าไฟเนี่ยกินเนี่ยว่ากันแล้วนะครับเนาะพ่ออุ้ยเตียวเข้าบ้านมาแหละนะครับอุ้มไก่7เหมาะ7งามลูกนะครับมือ1อุ้มไก่มือ1กำแอปเหียนะครับเนาะเป็นอย่างกับแอปยานี่กันนะครับแอปเข้ากะกอบหัวนะครับเนาะเปียมาตัวลูกนะครับเฮาอ่อนทั้งหลายพอหันใจพ่ออุ้ยจะไปที่ไหนยังได้นี่ให้น่ะมาเข้ามาเพ่ก่อนก้ายน่ะก็พญาอินทร์ในเป็ดของคนเฒ่านะครับก็เลยเข้าไปหาเขาทั้งหลายเหล่านี้กันนะครับเนาะยังบัตันตักบัตันอูตันจ๋าเตื้อนะครับเนาะพญาอินทร์ยังบัตันอูเตื้อเวลาของสารธรรมกำเมืองเฮาหมดเสี่ยงไปเห็นแล้วนะครับเนาะวันหน้าวันตาก็ปิกมาฟังกันต่อกันแล้วกันนะครับวันนี้ผมวิโรจน์อินทนนท์ขอล่ำลาเจ้าพี่นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่ก่อนนะครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาจูผู้นายคนครับสวัสดีครับ ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่าน
พร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ญาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิ
ปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามการฟังธรรมนี้เพื่อจะเอาเข้าใส่อกใส่ใจปฏิบัติตุลศีลธรรมพวกคนเฮาถึงวันนี้หลงมัวเมาอยู่กับทรัพย์ภายนอกคือหาทรัพย์สมบัติหาเงินหาทองมันกุ้มก้าปีนี้เดือนนี้วันนี้กะจาดนี้เฮาเอาธรรมะมาใส่อกใส่ใจมันบ่ต้องไปเสียเงินเสียทองบ่ต้องอวกฟักรักษามันบ่ต้องระแวงสงสัยใครจะรู้จะแย่งเอาไปมันเป็นสิ่งทรัพย์ที่ประเสริฐวันนี้ตู้ลุงจะได้ย้างเรื่องพุทธประวัติก่อนเพราะลืมเก่าลืมใหม่หลายเตื้อแล้วจะได้นำเอากรรมเอาธรรมะในหลักนักธรรมตรีมาเสนอพี่น้องทั้งหลายเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้จดจำว่าธรรมนั้นมีประโยชน์อย่างกับเฮาพ้องเป็นจะใดตุเจ้าจึงออกอากาศกูเจ้าวันบอกว่าสถานีไหนเพิ่นออกอากาศเพื่อชวนให้คนปฏิบัติธรรมเพราะธรรมะนี้มีบุญคุณอำนวยเลิศเป็นคุมทรัพย์อันประเสริฐเป็นยาทางโลกจิตโลกใจวันนี้จะได้นำเอาธรรมในหมวดที่สองมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังอันเก่านั้นเปิ้นบอกว่าธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่างคือธรรมที่มีบุญคุณกับคนนะมีอยู่สองอย่างมีบุญคุณมันจะว่าไปว่ามานี่ก็บุญคุณก็ยังบัดเต้าพ่อเต้าแม่เตื้ออันที่มีบุญคุณกับคนทั่วไปพ่อแม่นี่ยังบุญคุณกับลูกของไผ่ของมันมีสองคนมีหนึ่งคนมีสามคนสี่คนก็เฉพาะว่าลูกไผ่ลูกมันธรรมที่พระพุทธเจ้าเทศมานั้นเป็นธรรมที่กว้างขวางมีบุญคุณกับคนกูคนเพราะฉะนั้นเปิ้นจริงบ่ฮื้อลืมบุญคุณของธรรมคำสอนถ้าไผ่ปฏิบัติได้หนึ่งสติแปลว่าความระลึกได้สองสัมปชัญญะคือความรู้ตัวอันนี้มีบุญคุณกับคนเป็นอย่างมากคนที่รอดจากอุบัติเหตุการรอดตายการอันเกิดจากธรรมสองข้อนี้แล้วตุลุงจะได้อธิบายให้ฟังสตินี่แปลว่าความระลึกได้สัมปชัญญะนี่แปลว่าความรู้ตัวอันนี้มันมีบุญคุณกับคนที่มีสติตลอดเวลามีความรู้ตัวตลอดเวลาสตินี่ถ้าเปรียบก็เหมือนกับพ่อกับแม่ที่สั่งสอนลูกตลอดเวลาบอกว่าเจ้าบอกว่าค่ำเมื่อใดบ่มีสติเผลอเลอไปก็ตั้งอยู่ในความประมาทอันยังพ่องทำให้สติของคนนี้ขาดก็อยู่ในหลักตรงกันข้ามคือขาดสติอยู่ที่ไหนบ่มีสติคนขับรถหนทางจะใดรถจอดจะใดโตยเปิ้นอย่างใดแซงอย่างใดก็ต้องใจสติกึดคนเฒ่าคนแก่อยู่กับบ้านกับจองเนี่ยจะได้เงือเปิ้นเคารพนับถือลูกหลานนับถือบละบ่ขว้างก็มีสติของอันใดควรทำอันใดบ่ควรทำก็อยู่ที่สติตัวเตือนตัวอยู่ตลอดเวลาบ่มีพระอินทร์พระพรหมพระเจ้าตนใดมาเตือนสติเฮานอกจากเฮาเท่านั้นสตินี่คือความระลึกความกึดเตือนตนเตือนตนอยู่เสมออนาคตเฮาจะไปใกล้ไปไกลหมอกใดก็ต้องมีสติคนที่พลาดพลั้งถูกช่อถูกโกงกันหมู่นี้ก็ขาดสติหมดเพราะบ่ได้ตักเตือนตัวเก่าบ่ได้ว่าให้ตัวเก่าบางทีเงินอยู่ดีๆเนี่ยเปิ้นจวนไปลงทุนบ่ได้เตือนสติตัวก่อนว่าวิธี
ที่เราลงทุนไปนั้นเอาไปเนี่ยอย่างเอาไปก้าไปขายการเอาไปลงให้ลงส่วนการเอาไปลงทุนกันนี่อย่างการซึ่งตัวเฮาบ่มีความรู้ในเรื่องนี้แล้วเปิ้นจวนไปก้าไปขายรวมทุนรวมหุ้นกันเมื่อลนมากับปุดตื่นเพราะเฮาบ่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวคนขาดสตินี่ก็คือคนกินเหล้าคนติดยาเสพติดต่างๆคือมันตัดสินใจกันง่ายยกตัวอย่างง่ายๆวัน2 วันที่ผ่านมาก็ดีกีบเตื้อก็ดีเพิ่นจัดตานทำบุญพับป่ากับวัดกวาตอนมาอย่างอันก็กินสลากหักไม้การทำบุญนี้เพื่อจะได้บุญคือคุณงามความดีมาสู่ตัวแล้วคนที่บ่มีสติขาดสติปัญญาเอาเหล้ามาสู้กันกินก็นึกว่าจะดีกับกันกินแล้วตีหัวกันบุบหัวกันจนปากบึนตาแตกตาจ้ำกันมันบ่ได้ประโยชน์อย่างมาสักอย่างยังอาฆาตแค้นกันเพิ่มความลำบากเพิ่มความเดือดร้อนขึ้นคนที่มีสติเปิ้นบ่กินเวลาจะตานนั้นเปิ้นบ่กินก็บ่มีไอ้หยังจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่ว่าจะเป็นตู้เจ้าบ่ว่าจะเป็นศรัทธาบ่ว่าจะเป็นลูกจ้างลูกเจ้านายอย่างสักอย่างจะต้องมีสติรอบคอบระลึกได้ตลอดเวลาเวลานี้เวลากินเวลาตานเวลาทำบุญเอาบักควรที่จะเอาเหล้าเอายามาสู่มาเลี้ยงกันเอาข้าวต้มขนมสู่กันเนี่ยมันก็หมดเรื่องหมดราวไปคนที่ขายเหล้ากับบ้านกับจองหวังกับไห้น้อยๆนิดๆคนเสียหายมันนักลูกหลานเลนบอกว่าลูกเพิ่นลูกเฮาปากันกินแล้วก็สร้างความเดือดร้อนบักใครเนี่ยเวียกเนี่ยการโทษพ่อโทษแม่เมาละเหินเปิ้นคอไปเลยทุกวันนี้บ้านเมืองมันเดือดร้อนก็เพราะคนขาดสติเนี่ยอย่างบักคิดบักยังคิดเสียก่อนจะทำมันอย่างลงไปก็ทำมันจะเดือดร้อนบ่ลุนมันบ่ได้คิดกรณีเช่นมีเรื่องมีราวกันโรงหน้าหนังสือพิมพ์ก็มีวิทยุก็มีแล้วก็ทางโทรทัศน์ก็ออกหมู่นี้ที่มีเรื่องมีราวกับกันนี่คือคนขาดสติเท่านั้นเป็นหัวหน้าบ้านก็ขาดสติบ่ควบคุมดูแลลูกเต้าหลานเด่นอยู่กินไปเลยและสัมปชัญญะคือความรู้ตัวรู้สึกตัวว่าเฮาเป็นไอ้หยังเฮาเป็นคนบัดล่ำบัดรวยตัวเปิ้นก็พยายามมีสัมปชัญญะตลอดเวลาเตือนตัวเก่าว่าเฮาบัดล่ำบัดรวยตัวเปิ้นเปิ้นมีรถเครื่องเปิ้นมีมือถือเปิ้นมีโต๊ะเย็นปีพัดลมเปิ้นติดแอร์สัมปชัญญะของเฮาบ่มีเฮาก็คได้อย่างเปิ้นไปแปะเอามาไปแก้ผ่อนเอามามันเข้าแก้บัตันแล้วบ่มีสติบ่มีสัมปชัญญะในตัวแก้บัตันแล้วนี่จะได้พี่น้องทั้งหลายก็ต้องถูกยึดเอามาใจบักกี่วันกี่เดือนเพิ่นก็ยึดไปเห็นแล้วบ่มีจังใจแล้วเงินเดือนเฮาน้อยเนี่ยมันปัจจะพอใจเปิ้นว่าไปยืมบ่เปิ้นส่งเดือนต่อใดถึงวันนี้ก็เกิดบ่พอใจแล้วไปเป็นหนี้เป็นสินเปิ้นแถมก็สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องวงศาคณาญาติทำ2 ข้อนี้ชื่อว่าทำมีอุปการะมากวันนี้ถ้ามีเวลาตุลงจะถามทำมีอุปการะกับคนเนี่ยมีอยู่2 อย่างคือสติกับสัมปชัญญะสติแปลว่าความระลึกได้สัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัวคิดได้รู้ได้มีสติอยู่ตลอดเวลาสามารถเอาคนรอดตัวได้อันนี้ห้องว่าอุปการะคือมีบุญคุณกับคนว่าอันเด้อคนที่มีบุญคุณกับคนถ้าว่าเอาทำ2 อย่างนี้มาใจตลอดเวลาจะมีบุญคุณกับคนมากเอาเป็นลูกกับเป็นพ่อกับเป็นแม่กับเป็นคนใจเป็นกาเป็นเจ้านายเขากาเป็นหัวหน้ากาเป็นลูกน้องกาหมู่เนี่ยใจสติควบคุมเสมอพรรษานักกาพรรษาน้อยกาเอาจะหันทุกเจ้าพนายบางตนนี่บ่มีสัมมาคารวะกับพระผู้ใหญ่ก็เพราะบ่มีสติอายุก็น้อยพรรษาก็น้อยพอได้เป็นอย่างมาน้อยก็โอหังเนี่ยแปรเนื้อแปรตัวไปอย่างหมดทำมีอุปการะมากมีกี่อย่างคือตอบว่ามี2 อย่างคือความระลึกได้2สัมปชัญญะความรู้ตัว
ตุลุงจะนำมาเสนอเก้าอี้ก่อนตอนนี้ไปจะได้นำกรรมมาเสนอตะวานี้ได้เสนอว่าฝะฝนตกสินานเอื้อนมาขี้เฮือนนานตายอันใดที่เฮาบัดต้องการมันเมินอันใดเฮาต้องการกำเดียวเนี่ยแต่เนี่ยฝนตกสินานเอื้อนความจริงมันตึงจะเอื้อนอยู่มันตึงจะหยุดอยู่มาขี้เฮือนก็เฮาจังมันเหม็นมันก็นอนอยู่หั่นอยู่นานตายมื้อนี้เป็นต้นก็อดเอาทนเอามีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลามันบ่ถึงเวลาตายเตื้อมันถึงบ่ตายเตื้อบ่ถ้าไปบ่นไปเดือดมันยิ่งเป็นลูกเป็นหลานยิ่งเดือดยิ่งบ่นคือคนเฒ่าแก่ทำให้กรรมสนองกรรมมาสนองวันนี้ตุลุงจะนำกรรมที่ว่าไม้กดเอาแป่งขอเล็กงอเอามาแป่งเขียวคนกดอย่างเดียวใช้การมาได้ไม้กดเอามาแป่งขอเล็กงอเอามาแป่งเขียวคนกดอย่างเดียวใช้การมาได้คือจำไว้เนอะคือความหมายของเปิ้นว่ากดในข้องอในกระดูกเนี่ยยังจะเอาเปรียบกันตลอดเวลาบ่ฮื้อเปิ้นได้เปรียบสักเตื้อไม้ที่มันกดเอามาใจแป่งขอได้เล็กที่มันกดมันงอก็มาแป่งเขียวได้แต่คนกดนี่ไผ่บ่ค่อยคบหาสมาคมเพราะหูเรื่องอยู่หูอยู่หันอยู่แต่เอาลักเอาฐานบ่ได้บ่ได้ขาดความเลื่อมใสขาดความเชื่อจะไปคิดว่าเฮากดคนอื่นเฮาได้ชัยชนะกดไอ้หยังก็จ้างเถอะในหลักของพุทธศาสนาว่าการกดการโกงเปิ้นนี้นะเปิ้นบ่เดือดร้อนตะใดเฮาจะเดือดร้อนบ่ลุนบ่มีไผศรัทธาบ่มีไผเชื่อบ่มีไผเลื่อมใสบางทีเป็นคนแตะคนว่าน้ำใจกดเร็วอย่าไปคิดว่ากดคนอื่นไม่ได้ชัยชนะคือการกดการโกงนี่มันเกิดจากที่ใจปุ่นการกดการโกงมันอยู่ที่ใจปุ่นกดต่อคนอื่นก็กดตัวเองนั่นแหละบ่ใช่ว่าโกงคนอื่นได้แล้วตัวเองจะได้ชัยชนะกดต่อคนอื่นก็กดตัวเองนั่นแหละมันบ่ใช่กดไผเนี่ยยังบ่ซื่อบ่ใสรักอกรักใจกันผัวบ่ซื่อสัตย์ต่อเมียบ่ซื่อสัตย์ต่อผัวลูกบ่ซื่อสัตย์ต่อพ่อต่อแม่ลูกศิษย์บ่ซื่อสัตย์ต่อครูบาอาจารย์พ่อแม่กดใส่ลูกครูบาอาจารย์กดใส่ลูกศิษย์คือกดใส่ตัวเก่านั่นเองยิ่งเป็นครูบาอาจารย์ยิ่งลูกศิษย์บ่เคารพนับถือใหญ่โตขึ้นเพราะฉะนั้นในทางศาสนาเพิ่นว่าอย่าไปกดไปโกงไผกดเปิ้นก็กดตัวเก่านั่นแหละทรมานตัวเก่านั้นแล้วสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเก่านั้นแล้วไผ่บ่ใครไว้เนื้อเจือใจอย่างที่เคยนำมาเสนอว่าพระเจ้าแผ่นดินเปิ้นบอกว่ากระดุมเม็ดแรกถ้าใส่ผิดมันตึงผิดไปตึงหมดนั่นแล้วถ้าเฮาเอาบัดต้อมเข้าใส่เสื้อถ้าเม็ดแรกมันถูกเม็ดต่อไปมันตึงถูกคนที่เกิดจะโกงต่อบ้านต่อเมืองคือโกงตัวเก่านั่นแหละอยู่จนพวกบ่ได้หนีออกบ้านออกเมืองขายยาเสพติดต่างๆขายเหล้าขายยานี่เป็นต้นตลอดถึงขายยาบ้ายาฟินเฮโรอีนมอมเมาให้เปิ้นกินจะไปเกิดว่าเฮาได้เงินได้ทองถูกจับถูกยับกันมาเบอเพื่อละอ่อนนุ่มอยู่แต่อายุ10 ปีไปติดคอกปุ่นแล้วเสียอนาคตหมดคนบ่ใครเคารพนับถือคนบ่ใครศรัทธาบ่ใครเลื่อมใสขึ้นบ้านไผก็มีกับคนระแวงกัวลักตัวจกสะปะสะปืนเพราะว่าตัวเองน่ะเป็นคนกดใจการบ่ได้สักอย่างไผบ่ใครใจใครสวยแล้วเปิ้นฮู้กันแต่เปิ้นบ่ปากบ่ได้ขี้ค้านมีเรื่องคนเฮานี่ถ้ามีเรื่องกันแล้วมันบาดหมางกันมันบ่ม่วนพระพุทธเจ้าจึงสนใจที่ใจคนเฮานี่ยุติที่ใจเริ่มที่ใจคนจะพิษจะเถียงกันก็เพราะใจมันไม่ยอมกัน
ถ้ายอมเนี่ยคนใดคนหนึ่งมันแล้วกันไปเหี่ยวันพุกวันเฮอวันหนึ่งมันตื่นปีหน้าปีในมันก็หายไปแล้วถ้ามีเรื่องมีราวกันฟ้องร้องกันมันมาหายซะเตื้อตั้งแต่พ่อแต่แม่ขึ้นมาลามไปเผียลูกเผียเต้าปุ่นสืบลูกสืบเต้าไม้กดเอาแป่งขอไม้งอแป่งเขียวอยู่กับไผ่ที่ไหนบ้านเหนือบ้านใต้บ้านบรรตกวันออกคือถูกกระเปิ้นล่งกระเปิ้นตักกันถามกันอย่าไปหันแก่ตัวหันแก่ได้ล้ำไปคือเอาเป็นปึ๊ดตึดตังตัวเก่าอยู่หมดไปฮับจ้างไผ่ก็โกดก็โกงเปิ้นบ่โกงนักก็โกงน้อยการเปิ้นควบคุมพ่อกวายก็เนี้ยเหี่ยน้อยการเปิ้นบ่พ่อบ่กวายก็บ่ใครเนี้ยกันละนั่งอู้กันเนี่ยแล้วมันโกงตัวเก่าแต่น่ะมามั่งมีสีสุกอย่างกระเปิ้นสักเตื้อไปลักกินแหงเปิ้นตู้ลงสังเกตมานักต่อนักแล้วคนงานถ้าขี้ค้านไปเนี่ยการแล้วก็ไปห้าจ้างเปิ้นพอได้เงินก็เอาของเปิ้นแต่ไม่ใช่ว่าไปเอาไปคืนเนี่ยเวลาถ้าข้าว่าได้ทำงานแต่อันแต่อีชั่วโมงยังบ่พอก็ใครซื้อเงินเดือนแถมเนี่ยกดโกงเวลาพอถ้ามันตึงบ่ล่ำบ่ลอยอยู่อย่างนั้นนะเป็นครูบาอาจารย์นี่ไปสอนหนังสือเอาเวลาที่สอนหนังสือว่างๆนะไปเสาะทำประกันชีวิตอย่างเอาไปค้าขายเอ็มเบอร์นั่นเหี่ยมันมหารมันรวยก็เปิ้นคนที่เปิ้นตั้งใจสอนเข้า9 โมงเข้า8 โมงเลิก4 โมงเลิก5 โมงคนก็เลิกไปบ้านไปจองหมอนี้มีสตางค์นักกว่าหมอเนี่ยดีกว่าหมอที่เอาเวลาไปโกงเวลาราชการเอาไปทำอย่างอื่นเชื่อเถอะสักวันหนึ่งเขาหูแล้วก็จะได้ดึงออกไปข้อนี้นี่สอนให้คนเฮานี่บอกกดบอกโกงไผมีสติอยู่ตลอดเวลามีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวตลอดเวลาว่าเฮานั้นทำงานราชการเอาเงินของเปิ้นมากินแล้วก็เฮาต้องทำงานให้เปิ้นเต็มที่เต็มตังเต็มความสามารถของเฮาอย่างตู้ลุงอยู่วัดเนี้ยเฮาจะกินนอนก็ได้ลูกควายต่อใดก็ได้แต่ว่าถึง6 โมงแล้วมันเจ้าขึ้นมาเฮามีหน้าที่ของเฮาก็จะต้องทำงานของเฮาเพราะว่าไปออกอากาศที่อื่นมันไกลเสียเวลาเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ลูกหาคณะกรรมการมูลนิธิจัดคือมีสถานีวิทยุใกล้ๆในวัดนี้ตู้ลุงหาโอกาสเฮาบักกดบักโกงกระไผ6 โมงเฮาก็เป็น6 โมง7 โมงเฮาก็เป็น7 โมงพอออกไม่ออกได้ฟังสม่ำเสมอที่คนได้หุมก็ฟังสม่ำเสมอคนที่บอกฟังบอกหุมก็แล้วไปเฮาบอกว่าอย่างให้กันสักอย่างประชาธิปไตยกรรมที่ตู้ลุงเสนอไปนี่เป็นกรรมดีๆกรรมที่มันถูกมันต้องเลยมาเสนอให้กัน1คือมีสติ2คือมีสัมปชัญญะคิดไอ้อย่างจะมีสติควบคุมตลอดเวลาบอกว่าจะกินเหล้าเมายากาอย่างที่กรรมเป็นว่าหูจักตนงามหูจักเวลาหาป่าหูจักคนมีปัญญาเวลากินเหล้าก็เปิ้นมีสติควบคุมอยู่ตลอดเวลาเปิ้นบ่เผลอเปิ้นบ่ด่าบ่แจ้งบ่หยังไผบ่ตีบ่คบกันเนี่ยงานปล่อยเข้าสั่งมีกว่าประธานฉลากถึงปีที่สุดท้ายมาคนที่เอามาอู้กันแทนที่จะได้กินดีตานดีบ่อู้เอาคนขี้เหล้า2-3 คนตีกันมาอู้อันเนี้ยมันมีสติควบคุมคนอันเดียวกันนะคนไทยเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคนต่างดาวต่างแดนอย่างมีติ่นมีมืออย่างเดียวกันคนเอานี่บัดใจมีติ่นมีมือเป็นอาวุธโลกมีมันสมองพุ่นมีจิตใจพุ่นเป็นอาวุธคนใดลวกง่ายก็มีจากสิ่งเหล่านั้นเหียคนบ่มีสติควบคุมก็พัวพันไปทางนั้น2บ่รู้ตัวว่าเวลานี้เนี่ยหยังเป็นไอ้หยังบ่ได้รู้ตัวเตื้อเป็นผัวแท้ๆไปกลัวเมียเหียเป็นเมียแท้ๆไปค้ำผัวเคผัวอันเนี้ยบ่รู้สึกตัวว่าตัวเป็นไอ้หยังสติกับสัมปชัญญะคือธรรมที่มีอุปการะมากมีบุญคุณกับคนเป็นอย่างมากถ้าคนไปใจจึงได้ประโยชน์และทำอย่างหนึ่ง
ไม่กดเอาแป่งขอเล็กงอมาแป่งเคี้ยวคนกดอย่างเดียวใจกันมาได้อยู่ที่ไหนอย่าไปกดไปโกงอย่าไปกินแห้งกันพระเจ้าอยู่วัดเก่ยไปลักกินแห้งศรัทธาอยู่วัดเก่ยไปลักกินแห้งพระเจ้าเพื่อช่วยกันตลอดเวลาขอจะไปกดไปโกงเถอะอย่าไปคิดว่าเฮาโกงเพิ่นได้เฮาชนะใจอันนั้นแหละคือหนทางวินาศกำลังจะมาถึงกฎตัวเก่านั่นนะทุจริตตัวเก่านั่นละว่าถ้าคดอย่างอี้ไปคดได้ต่อใดเมื่อใดก็ความผิดเกิดขึ้นในชีวิตในครอบครัวดังนี้เป็นต้นตุลงนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังไปกูวันแล้วท่านทั้งหลายจะหูธรรมตัวจะได้นำเอาธรรมมาปฏิบัติตัวตนถึงวันเอานี่เมาเสาะหากินใส่ต้องใส่ไส้กุ้มเป็นวันใครกดก็ได้ใครโกงก็ได้ใครอย่างก็ได้มันแล้วไปเหตุจัดเดียวตอนจัดหน้าต่อไปจะเอาอย่างมากินมาใจบ่ได้กึดลูกหลานจะกินอย่างจะใจอย่างบ่ได้กึดไว้เอาให้มันเชี่ยงเจ้นเชียงจัดนี่น้อยเดียวบ่ได้ที่คนโบราณเพิ่นว่าพ่อดอยก็ฮื้อพ่อลายดอยปุ่นโดยจะไปพ่อตึกดอยนี่คุดสั้นนำไปพ่อลายดอยมันจะมีไอ้อย่างพ้องคนมีสติปัญญานี่เพิ่นจะพ่อลายดอยพุ่นก็พ่อตึกดอยนี่และแถมอย่างหนึ่งคนที่บ่มีสติปัญญาเพิ่นเปรียบว่าเพิ่นเอาปลาปิ้งให้ตัวหนึ่งกับเอาใส่เอาเบ็ดให้หลังหนึ่งคนที่มีสติปัญญาเนี่ยเพิ่นจะเลือกเอาเบ็ดเอาใส่พุ่นเพราะมันได้กินหลายเตื้อไปดักใส่ก็ได้กินตลอดปีตลอดแรงจอมเบ็ดก็ได้กินตลอดตะแรงคนที่กึดสั้นนี่มันจะเอาป่าไปกินไปกินแล้วก็หมดแล้วมาได้อย่างไปดักป่าละหมดเนื้อหมดตัวแล้วฮึกึดยาวๆพอดอยก็อย่าไปตึกดอยนี่ฮึกึดไปยาวๆพอไปตั้งหน้าพุ่นแถมลายดอยพุ่นแถมมีอันอย่างพ้องอันนี้ก็ฝากต่อฝังให้ลูกให้หลานพี่น้องทั้งหลายไปกึดพิจารณาเนอะเอาแล้วเนาะตุลุงนำเสนอสองอย่างนี้หวังว่าพี่น้องทั้งหลายคงเข้าอกเข้าใจขอปั่นปอนให้ได้มีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็ให้ปันหอมปันหายอยู่กับสบายอกสบายใจสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีติขายุโกภวะหะพิวาทนะสีริสนิจังอุทธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ชะตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมา
รักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมันอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองๆไม่มีอะไรมากั้นให้คนเคืองศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิต
านนท์นี้จากผู้อาจทั้งคือบาทจีวรถวายน้ำทรงพระพักตร์หลังพระกรบวนพระโอษฐ์อีกตามจรผู้ใดใครหนอภายหน้าโอ้เราดังนกหัดบินแม่นกมาทิ้งสูญชีวาปีกนั้นยังไม่กล้าขาไม่แข็งแรงพอยังบินทลาต้องระวังรังรออีกแม่แค่คอยบินคลอได้พอหล่อเลี้ยงชีวานเรียกเป็นเช่นเราได้เพียงพระโสดาบันยังไม่ทันสำเร็จเป็นพระอรหันต์พระศาสดาก็จะมาปรินิพพานในราตรีนี้ไม่นานผ่านเลยลาลับลวงไปโอ้เราทำชันใดเมื่อสิ้นแล้วพระผู้ทรงชัยพระอานนท์ตำสดน้ำตานองหยดรินไหลด้วยสุดจะฝืนกระอื้นยืนรำไห้โศกาอาลัยน้ำตาหลั่งไหลนองน้ำพระโทศพลไม่เห็นอานนท์อยู่ในนั้นจึงตรัสถามว่าอานนท์ไปไหนกันพระภิกษุผู้รู้เหตุการณ์กราบทูลถวายไปว่าท่านพระอานนท์ไปแอบยืนรำให้ปูนปายน้ำตาเศร้าระทมมองไม่อกใจนั้นให้เววายามใดสิ้นสูญพระดุลยศาสดาก็ดังชีวาพระอานนท์นั้นสิ้นไปทราบความดังนั้นพลันองค์พระทรงชัยให้ตามพระอานนท์มาใกล้แล้วย้ำทำให้ปลอบโยนลดความเศร้าหมองที่เข้าครองในกมลแก่พระอานนท์ให้คลายทุกข์พ้นวิญญา
เราที่เท่าใดยังฟังธรรมะสอนใจก็ได้ดวงตาเห็นธรรมพระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นบัวพ้นน้ำพร่ำสอนเพียงไม่กี่คำรสพระธรรมซาบซึ้งถึงใจบัวปริ่มริมน้ำรอแสงพระธรรมคำจุนนับว่ามีบุญปางก่อนเป็นทุนสร้างไว้ฝักใฝ่ธรรมะรักษาพระรัตนตรัยแสงทองส่องย้ำกลีบใบเบ่งบานขึ้นในพริบตาบัวกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำทางหน้าเหยียบย่างสู่วัยชราเห็นศรัทธาก็เกือบจะสายชีวิตน่าเศร้าตัวเราอยู่ใต้โคลนตมมืดบอดระทมดิ่งจมห่วงเหวอามายไม่เห็นธรรมะพระพร่ำสอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายในอเวจีบัวกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำทางหน้าเหยียบย่างสู่วัยชราเห็นศรัทธาก็เกือบจะสายชีวิตน่าเศร้าตัวเราอยู่ใต้โคลนตมมืดบอดระทมดิ่งจมห่วงเหวอามายไม่เห็นธรรมะพระพร่ำสอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายในอเวจี จังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนบั่นทอนกับความรู้สึกผิดหวังตั้งใจไหมสิ่งใดไม่สมใจดังทุกขังตั้งอยู่ไม่ได้ดับไปอนัตตาคือความไม่มีตัวตนหลุดพ้นด้วยความสงบทางใจธรรมะพระโพธิญาณฝากไว้อยากหาใครฝันใฝ่ในอนัตตา
ไขว่คว้าช่างน่าเสียดายใกล้หลุดพ้นต้องมันฝึกฝนทนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้ได้อนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือไตรลักษณ์ของเพื่อนมนุษย์ไม่มีสิ้นสุดเพราะกิเลสตัณหาสุมไว้ในใจให้ทุกข์ทรมอุรากลับเสน่หาไขว่คว้าช่างน่าเสียดายใกล้หลุดพ้นต้องมันฝึกฝนทนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้ได้อนิจจังทุกขังอนัตตาปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีทองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิ
เจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยสูงผู้ทาสบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบารมีสีขาวพื้นทางนำพาความสุขพระเนรสีทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขไปทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความเพียรร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองพุทธธรรมบรรเลงเป็นเพลงเพื่อชาวมวลชนชีวิตมืดมนสับสนจงมาฟังเพลงสิ่งร้ายๆในใจอย่าได้กลัวเกรงพุทธธรรมบรรเลงกำราบกราบให้ดับทุกข์ขอยกพุทธธรรมน้อมนำใส่ในบทเพลงเศร้าเหงาวังเวงเอาเพลงสร้างสรรค์คำจุนฟังกันแล้วอย่ารอบอกต่อเป็นบุญขอให้ท่านคุณทั้งหลายบอกไปเถิดนาคำสอนพระองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระพาเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทางฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานท่องพุทธของพุทธองค์สอนพระองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระพาเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทางฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานของพุทธนำพุทธชน
ระกุมารมีชันษาได้5 วันพระราชบิดาสั่งการดังพระประสงค์ให้เชิญพราม108 คนมาเสริมทรงให้ทำนายองค์ลักษณะพระกุมารคัดเลือกหาพรามลือนามเพียง8 คนที่เลิศล้นวิชาอย่างเชี่ยวชาญทั้ง7 พรามทูลความนั้น2 ประการหากอยู่ครองบ้านเมืองนั้นจะเดชาจะได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิรุ่งเรืองอำนาจราชทรัพย์นับขนาถ้าออกบวชเพียรบำเพ็ญภาวนาจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณแต่โกนทัญญาพรามณะได้ทำนายเป็นคนสุดท้ายทำนายพระกุมารจะต้องไปออกบวชเพศพรหมจรรย์อย่างเดียวเท่านั้นนิพพานเป็นอื่นไปกษัตริย์เจ้าจึงตรัสถามพราหมณ์ทั้ง8 คนพระโอรสตนบรรพชาสาเหตุใดเห็นนิมิต4 คนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตพราหมณ์ได้ถวายคำพระเจ้าสุดโทธนะขนึงพระทัยมิอยากให้พระโอรสออกบวชนำจึงมีบัญชาเด็ดขาดประกาศคำนิมิต4 ห้ามนำใกล้โอรสเราแล้วพราหมณ์ทั้งหลายก็พร้อมกันถวายพระนามพระกุมารว่าสิทธัตถะซึ่งมีความหมายว่าประสงค์สิ่งใดสิ่งนั้นย่อมได้ดังประสงค์และบรรดาขัตติยวงศ์ทั้งหลายที่ได้มาร่วมพิธีในวันนั้นต่างก็มีความปิติโสมนัสยิ่งนักจึงพร้อมใจกันถวายพระโอรสของตนสกุลองค์เพื่อเป็นราชบริพารของพระราชกุมารสิทธัตถะส่วนพระนางสิริมหามายาเทวีเมื่อประสูติพระบรมโพธิสัตว์เจ้าล่วงไปเพียง7 วันก็เสด็จที่วงคตไปบังเกิดเป็นเทพพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตเทวโลกตามประเพณีพระพุทธมารดาทุกๆพระองค์พระเจ้าสุโธทนะจึงได้มอบหน้าที่การบำรุงรักษาเลี้ยงดูพระสิทธัตถกุมารให้เป็นภาระของพระนางประชาบดีพระนานางซึ่งในเวลาต่อมาพระเจ้าสุโธทนะก็ทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีพระนางประชาบดีโคตมีก็ทรงมีพระเมตตารักใคร่บำรุงรักษาพระกุมารเป็นอย่างดียิ่งถึงแม้ว่าต่อมาพระนางเจ้านั้นจะมีพระโอรสและพระธิดาถึง2 พระองค์คือนันทกุมารและรูปนันทกุมารีแต่พระนางก็ยังคงคอยบำรุงดูแลเจ้าชายสิทธัตถะด้วยตัวของพระนางเองส่วนพระโอรสและธิดานั้นพระนางได้มอบให้เป็นภาระหน้าที่ของพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายคอยบำรุงรักษาแทนพระนางตลอดมา พ
เป็นวันพระราชพิธีวัดป่ามงคลแรกนาควันเมื่อฝนหล่นโปรยเม็ดมาตามกาลพระเจ้าสุโธธนะเสด็จออกงานพร้อมหมู่อมาตย์เหล่าราชบริพารโปรดเกล้าเชิญพระกุมารเสด็จไปงานนั้นด้วยห่วงใยเสด็จถึงยังมณฑลพิธีพื้นที่เหมาะสมสั่งพี่เลี้ยงนางนมเชิญพระกุมารพร้อมการถวายประทับนาทีร่มว่าเย็นยิ่งกิ่งใบผูกม่านรอบทิศอันวิจิตรทั้งนอกในส่วนองค์พระภูวนัยทรงจับคันไทยแรกนา พี่เลี้ยงนางนมนั้นอยากจะชมงานพิธีจึงจรลีนี้ห่างพระกุมารมาอยากจะดูฝีพระหัตถ์องค์พระราชาให้เต็มตาทรงไถนานั้นไกลไกลปล่อยเจ้าชายอยู่องค์เดียวหนึ่งประเดียวชั่วอึดใจแล้วค่อยมาดูแลใหม่คอยใส่ใจเหมือนทุกคราจึงพากันไปชมแล้วลืมเวลานี้พากันรีบมาดังที่ได้ปรารภเพลิดเพลินอุราทุกนางเริงร่าดังหนึ่งว่าวเริงลมมวลชนมากมายมีต่างสุขสีสรานแสนระรื่นชื่นบานดังสวรรค์ผสมอุดมอุกฤษจิตใจฝ่ายองค์พระกุมารเมื่อการนั้นช่างเงียบงันเสด็จอุทาการนั่งสมาธิทันใดอานาปนาสติพลันปฐมฌานเกิดแล้วแน่วแน่ตะวันพันแปรบ่ายคล้อยเลื่อนลอยผ่านไปร่มไม้ว่านิลาเลื่อนหลบหลีกหนียังคงที่แม้ดวงสุริเคลื่อนย้ายพี่เลี้ยงนางนมมาเห็นกับตาประหลาดใจเขารบนบไหวอย่างนอบน้อมโดยพร้อมกันรีบกราบทูลพระสุโธทนาเรื่องพระกุมารองค์พระราชันเสด็จไปไม่ช้าทอดพระเนตรเหตุอัศจรรย์แล้วยกพระหัตถ์นั้นวันทาปิติโสมนัสล้นในพระกมลจอมราชาพร้อมเชิญพระกุมารมาสู่นาคเรศนิเวศวังเมื่อเจ้าชายสิทธัตถกุมารเจริญชนมพรรษาได้7 พรรษาพระเจ้าสุโธทนะทรงโปรดให้ขุดสระโบกขรณี3 สระด้วยกันคือสระบัวหลวงสระบัวขาวและสระบัวขาบให้เป็นที่เล่นสำราญพระทัยพร้อมพระสหายที่อยู่ในวัยเดียวกันเมื่อพระกุมารเจริญวัยอันสมควรจะได้รับการศึกษาศิลปวิทยาแล้วพระราชบิดาได้ทรงพาไปมอบไว้ในสำนักครูชื่อวิศวามิตรเพื่อทรงศึกษาศิลปศาสตร์ทั้งหมด18 ประการและพระราชกุมารก็ได้ทรงศึกษาศิลปวิทยาทั้งหมดนั้นจนเชี่ยวชาญแตกฉานในเวลาอันรวดเร็วมากจนสิ้นความรู้ของครูอาจารย์ที่จะสอนต่อไป
ชันสาที่ประสูติมาเจริญวัยพระราชบิดาครวญใครให้พระสิทธัตถานีได้อาภิเษกซึ่งพระเทวีอัครมเหสีผู้บดีจึงมีบัญชาให้สร้างเวียงวังปราสาท3 หลังเร็วไว3 ฤดูขึ้นใหม่ประภัยโอฬารนักหนาเสร็จแล้วส่งข่าวสารไปว่าให้เหล่ากษัตริย์วงศาถวายธิดาสกุลละองค์แต่กษัตริย์สากยะประยุรระยะว่ามิอาจถวายธิดาได้ดังประสงค์เพราะพระกุมารไร้วิทยาการศาสตร์ศิลป์สูงส่งยอมรับไม่ลงยังคงขัดข้องพระทัยด้วยเหตุนั้นพระกุมารจึงทรงแสดงศิลปศาสตร์อันชัดแจ้งสำแดงแกร่งกล้าเกินใครเหล่ากษัตริย์สากยะน้อยใหญ่อัศจรรย์ยิ่งนักจึงได้ยกพระธิดาถวายมิรอรีครั้งนั้นเจ้าชายสิทธัตถะได้นำศิลปศาสตร์หลายประการมาแสดงตลอดจนรับสั่งให้นายขมังธนูทั้งหลายนำสหัสถามธนูมาถวายแล้วได้ทรงแสดงศิลปศาสตร์เกี่ยวกับการใช้ธนูถึง12 ประการอันเป็นศิลปะที่ผู้อื่นหรือแม้แต่นายขมังธนูทั่วล่าก็ไม่สามารถแสดงการใช้ธนูเช่นนั้นได้จนกษัตริย์สากยราชทั้งมวลต่างยินยอมน้อมรับในความสามารถอันล้ำเลิศยิ่งใหญ่ซึ่งจะหาผู้ใดมาเสมอเหมือนมิได้จึงต่างยินยอมพร้อมใจยกพระธิดาของแต่ละท่านมาถวายเป็นจำนวนมากพระเจ้าสุโธทนะทรงขอพระนางยโสธราหรือพิมพามาอภิเษกเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะและเสวยสุขอยู่บนปราสาททั้ง3 ฤดูนั้นโดยมีดนตรีประโคมขับกล่อมแวดล้อมด้วยเหล่าดารุณีล้วนๆไม่มีบุรุษเจือปนบำเรอเปรอปรนทั้งราตรีทิวาการจนกระทั่งพระชนมายุได้29 พรรษาสิริสมบัติดังเทพสวรรค์ณปราสาทอันวิจิตรโอฬารทั้ง3 ฤดูทั้งพระพิมพายโสธราชายาพระทูสนมกำนันล้อมอยู่ชื่นชูผู้ขวัญฤทัยจวบจนวันหนึ่งพระสิทธัตถะเจ้าจึงสั่งการเสด็จประพาสพระราชอุทยานเพื่อชมพฤกษ์ไพรนายสารถีจัดราชรถหมดจดวิไลแวดล้อมอมาตย์น้อยใหญ่และราชขัตติยานารีทั้ง2 ฝากฝั่งระหว่างเสด็จดำเนินไปไร่ฟ้ามากมายมุ่งหมายมาชมบารมีได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่นั้นแย่เต็มทีน้
นังเหี่ยวย่นผมขาวโพลนฟันฟางไม่มี เป็นนิมิตที่เทพเทวาได้มาบันดลรัดถามไปที่นายสารถีที่อยู่ใกล้นั้นว่าบุรุษอันร่างกายสั่นงันงกเงินพิกลเรียกว่ากระไรทำไมไม่เหมือนนาบุคคลสารถีกราบทูลเบื้องต้นเขาเรียกว่าคนชรา ดับคำพระองค์ทรงตรัสถามไปอีกว่าอันว่าคนชราที่เห็นนี้เป็นชั้นใดนายสารถีทูลว่าชราเมื่อมาสู่วัยไม่นานเท่าไรทุกคนหญิงชายต้องมรณะไม่นานเท่าไรทุกคนหญิงชายต้องมรณะเทวดาดลใจนายสารถีให้มีคำอ้างตรัสถามต่อไปไม่วางว่าอย่างเราพ้นไหมชรานายสารถีทูลไทยไม่มีใครในโลกาแม้พระองค์ทรงบุญญาไม่พ้นชราล่วงไปได้เลยแม้พระองค์ทรงบุญญาไม่พ้นชราล่วงไปได้เลยทำให้สังเวชไทยเหลือทีสั่งกลับทันทีไม่มีอารมณ์ชมเชยถึงวังแล้วยังคนึงถึงความชรามาเกยเงินทองเนืองนองขนาดไม่อาจนำมาชดเชยทดแทนได้เลยความชรานี่เอ่ยแน่นอนเลยไม่เคยเว้นใครความชรานี่เอ่ยแน่นอนเลยไม่เคยเว้นใครพระปีตุรงค์ทรงทราบความเร่งให้โฉมงามแน่งน้อยเสริมกายประดิษฐ์ประดอยเฝ้าคอยประโลมเจ้าชายหวังให้หรือไทยคลายวุ่นเป็นจักรมคุณถูกใจคนชราอย่าหมายมากล้ำกลายให้ได้เห็นเลยคนชราอย่าหมายมากล้ำกลายให้ได้เห็นเลยครั้นเมื่อพระมหาบุรุษเสด็จประพาสครั้งที่สองได้ทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมากในวาระเสด็จประพาสครั้งที่สามได้ทอดพระเนตรเห็นคนตายทั้งครั้งที่สองและที่สามนี้ได้ตรัสถามนายสารถีตลอดมาซึ่งก็ได้รับคำกราบทูลถวายให้ทรงทราบเป็นอย่างดีโดยมีเทพพยดาดลใจให้นายสารถีกราบทูลไปตามนั้นเมื่อทรงเสด็จประพาสครั้งที่สี่ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นรูปบรรพชิตอันนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสมีอากัปกิริยาสำรวมสงบหน้าเลื่อมใสยิ่งนักขณะนั้นนายสารถียังไม่รู้จักว่าจะเรียกว่ากระไรแต่ด้วยเทวานุภาพดลใจนายสารถีจึงกราบทูลถวายไปว่าผู้นี้มีนามว่าบรรพชิตแล้วได้กราบทูลสรรเสริญคุณแห่งการบรรพชาด้วยเทวานุภาพบันดาลโดยละเอียดเมื่อทรงทราบแล้วก็ดำริว่าการประพฤติเป็นสมณะเพศนี้เป็นบุญพิธีกุศลธรรมอันประเสริฐสุนทรสถาพรอย่างแท้จริงควรที่เราจะถือเอาอุดมเพศนี้เป็นวิถีทางให้พ้นทุกข์ได้ดังนั้นจึงมีพระทัยบังเกิดยินดีรักใคร่ในการบรรพชาเป็นอย่างยิ่งและทรงตั้งพระทัยไว้ว่าสักวันหนึ่งเราจะออกบรรพชาเป็นบรรพชิตอย่างแน่นอน
จึงได้เสด็จต่อไปจนถึงพระราชอุทยานครั้นพอเสด็จไปถึงสถานพระราชอุทยานอันแสนตระการรื่นรมมวลรุกขชาติดาษอุดมทรงชื่นชมอภิรมย์พระหฤทัยทั่วพระราชอุทยานผ่านสวรรค์ทิพย์ละวันเทวาลัยไม้ผลไม้ดอกออกสวัยดอกพวงน้อยใหญ่ห้อยย้อยแกว่งไกววิไลลานเบญจปทุมโกสุมเกสรส่งกลิ่นขจรยั่วเย้าพมรร้อนรานทั้งสัตตบุตรสัตตบันเพื่อนพันสัตตบงกฎบุญทริกอรพินทั่วสะโบกขรณีเปี่ยมด้วยวารีที่ใสเย็นใจไม่สิ้นมัจฉาแวกวายวารินคณาสัตว์ออกหากินทั่วทุกชีวิน